ดีใจที่ได้พบกับพี่น้องทุกท่านนะครับ 그 K-팝 사람들이 정말 휘황찬란한 무대에서 막 춤추고 노래하는 것보다 훨씬 더 아름답습니다. สำหรับดิฉันนะครับรู้สึกว่าสวยงามอย่างมากสวยกว่านักร้องดังๆเกาหลีที่อยู่ประเทศเกาหลีนะครับ 아멘. เอเมน 예, 하나님께서도 아마 훨씬 더 아름답게 보실 겁니다. พระเจ้าก็ชมเราว่าสวยงามมากนะครับ 여러분들 여기 이곳에 함께 모일 때 이 집회는 오래전부터 계획이 됐습니다. จริงๆแล้วค่ายครั้งนี้นะครับจริงๆแล้วว่าจัดไว้ตั้งแต่นาน 예, มากครับ 하나님께서 여러분 각자에게 주실 은혜가 예비되어 있습니다. หมายความว่าพระองค์จัดมาตั้งแต่ก่อนที่พวกเรามาพระเจ้าเตรียมพระคุณไว้ 짧은 기간이지만 여러분이 하나님께서 나에게 주시려고 하는 것이 무엇인지 그 초점을 맞출 때 여러분에게 하나님 예비하신 모든 것을 여러분이 받을 수 있을 것입니다. แม้ว่าเรามีช่วงเวลาที่สั้นมากแต่ถ้าเราจดจ่อกับพระคุณของพระเจ้าที่อยู่ที่นี่พี่น้องแต่ละคนก็รับได้เต็มที่และกลับบ้านได้เลยนะครับ 예, 하나님께서는 하나님께서 하시는 한마디 말씀이 우리 인생을 바꿀 수 있습니다. พระวจนะของพระเจ้าที่บอกกับเรานะครับสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้ 그래서 여러분에게 인생이 전환되는 그런 아름다운 그런 하나님의 축복이 있을 것을 믿습니다. ผมดิฉันเชื่อมั่นใจว่าพี่น้องแต่ละคนที่อยู่ที่นี่พระเจ้าให้พระคำกับแต่ละคนนะครับ 예, 저는 인생에서 우리가 예수님을 영접하고 하나님 자녀로 살아가는 그 중요한 요소들에 대해서 나누려고 합니다. วันนี้นะครับดิฉันอยากจะแบ่งปันให้พี่น้องฟังว่ามีอะไรสำคัญในชีวิตแต่ละคนนะ 예, ครับ 말할 것도 없이 하나님의 말씀과 성령의 역사가 우리 삶의 가장 중요한 요소인데요. แน่นอนอยู่แล้วว่าพระวจนะของพระเจ้าและการทำงานของพระวิญญาณนี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุด 말씀의 사역이 있고 성령의 사역이 있습니다. มีการทำงานพระวจนะกับมีการทำงานพระวิญญาณบริสุทธิ์ 그래서 하나님의 말씀이 우리에게 사역하게 하시고 또 성령께서 사역하게 하실 때에 우리가 아름다운 삶을 살 수 있습니다. เพราะฉะนั้นเมื่อเรายอมให้พระวจนะและพระวิญญาณทำงานในชีวิตของเราเราสามารถใช้ชีวิตอย่างสวยงามได้อยู่นะครับ 그런데 안타깝게도 많은 사람들이 그리스도인이 되었으면서도 하나님의 말씀과 성령으로 기능하기보다는 종교적으로 접근하는 경우가 많이 있습니다. แต่น่าเสียดายมากเลยเพราะว่าคริสเตียนจำนวนมากนะครับเขาใช้ชีวิตตามศาสนามากกว่าใช้ชีวิตตามพระวจนะและพระวิญญาณบริสุทธิ์ 우리 그 기독교는 사실 종교의 범죄에 들어가질 않죠. จริงๆแล้วสิ่งที่เราเชื่ออยู่ว่าศาสนาคริสต์แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นศาสนา 예, 우리가 혹시 세상 사람들이 기독교를 종교라 부른다 하더라도 종교하고 우리 크리스찬이티는 아주 다릅니다. แม้ว่าคนอื่นบอกกับเราว่าเราเป็นบรรดาศาสนาคริสต์ก็ตามเราไม่ใช่เป็นคนที่นับถือศาสนาคริสต์ 그리스도인의 삶이라는 것은 우리가 예수님을 영접하고 거듭나서 이제 갓난아기로 다시 태어난 것과 같습니다. ชีวิตคริสเตียนนะครับเหมือนเด็กทารกบังเกิดมาที่บนโลกนี้นะครับ 그래서 뭐 별로 아는 게 없지만 갓난아기는 별로 아는 게 없지만 엄마하고 교통하면서 점점 성장해 갑니다. ทารกนะครับไม่รู้อะไรมากมายแต่เขาค่อยๆโตมาด้วยกับคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่กับเขา 예, 또 시간이 지날수록 엄마에 대해서 더 알아가죠. ยิ่งใช้เวลามากขึ้นยิ่งรู้จักพ่อแม่มากขึ้น 기독교인의 삶도 이와 같습니다. ชีวิตคริสเตียนก็เช่นกัน 우리가 하나님과의 관계 그것이 기독교에서 제일 중요한 요소입니다. สิ่งที่สำคัญที่สุดของคริสเตียนนะครับคือระหว่างเรากับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความสัมพันธ์เรากับพระเจ้าเอง 이게 종교하고 우리 기독교하고 다른 점입니다. นี่เป็นสิ่งที่ศาสนากับพวกเราแตกต่างกัน 예, 종교는 어떤 종교든지 마찬가지로 어떤 신적 존재가 있죠. ทุกศาสนานะครับมีพระเจ้าที่พวกเขาเรียกว่าพระเจ้า 또 그 존재가 모든 것을 다 가지고 있다고 믿는 것이고요. และทุกศาสนาเชื่อว่าพระเจ้าองค์นั้นเนี่ยมีทุกอย่าง 우리는 감히 그 신에게 범접할 수 없지만 그렇지만 우리가 최대로 그 힘쓰고 애쓰고 열정적으로 그 신을 섬길 때 그 신이 나를 더 축복할 거라고 믿습니다. และทุกศาสนาบอกว่าถ้าเราตั้งใจมากกับพระเจ้าองค์นั้นพระเจ้าองค์นั้นจะอวยพรให้เรา 그러나 하나님께서는 예수 그리스도를 통해서 우리에게 모든 것을 이미 주셨습니다. แต่ว่าสำหรับพระเจ้าของเรานะครับผ่านทางพระเยซูคริสต์
ให้ทุกสิ่งทุกอย่างแก่พวกเรา 이제 우리가 어떤 바른 행동으로 하나님께 나아가서 받을 자리로 가는 것이 아닙니다. ไม่ใช่เราพยายามไปถึงที่พระเจ้าอวยพรให้เรานะครับ 왜냐하면 하나님은 우리 아버지시고 아버지는 우리 육신의 아버지들이 그렇듯이 우리에게 모든 것을 주시기 원하셨습니다. พระเจ้าของเรานะครับเหมือนคุณพ่อของเราเขาอยากให้ทุกอย่างแก่ลูกใช่พระเจ้าก็เช่นเดียวกัน 그래서 예수께서 이 땅에 오셨고 그리고 우리 죄 문제를 해결하시고 우리를 거듭나는 길을 예비해 주셨습니다. เพราะฉะนั้นพระเยซูคริสต์นะครับแสดงลงมาบนโลกนี้จากทางที่เราสามารถสัมผัสกับพระเจ้าได้ที่บนโล 그 ก 길을 นี้ 따라 우리는 새롭게 태어났죠. เรานะครับได้บังเกิดใหม่ผ่านทางนั้นใช่ไหมครับ 이제 아주 갓난 아기부터 우리 그 하나님 아버지와 관계 안에서 성장해 가는 것입니다. เพราะฉะนั้นหลังจากรับเชื่อปุ๊บเราเกิดมาเป็นทารกฝ่ายวิญญาณตั้งแต่วันเริ่มต้นนั้นแหละเราค่อยๆโตขึ้นทีละนิด 예, 이 성장해 가는데 제일 중요한 요소가 바로 하나님의 말씀과 성령의 역사입니다. กุญแจในการเติบโตของคริสเตียนนะครับก็คือ그 성공의 요소가 어, 성장의 요소가 하나님의 말씀과 성령의 역사. การทำงานของพระวจนะกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ 근데 하나님께서는 우리 삶에 굉장히 관심이 많으세요. พระเจ้านะครับสนใจกับชีวิตแต่ละคนที่อยู่ที่นี่มาก 예, 우리가 정말 잘 살기를 원하십니다. พระเจ้าอยากให้เราใช้ชีวิตดีกว่าเราคิดไว้ 예, 많은 사람들이 좀 그 하나님에 대해서 오해를 하는 것 같습니다. หลายคนเข้าใจผิดกับพระเจ้าอยู่นะครับ 우리 아버지는 우리가 아름다운 삶을 살고 또 좋은 삶 가운데 누리며 살기를 원하십니다. พระบิดาของเรานะครับอยากให้เราใช้ชีวิตที่ดีกว่าเราคิด และอยากให้เราใช้ชีวิตอย่างสวยงาม 예, 다른 종교들 안에서는 사람들이 희생해가면서 신에게 잘하는 걸 요구합니다. ทุกศาสนานะครับบอกว่าคุณต้องเสียสละนู่นนี่นั่นเพื่อพระเจ้าดีต่อคุณ 예, 기독교에서는 정반대죠. แต่ว่าสำหรับคริสเตียนเรานะครับมันตรงข้ามเลย 예, 우리의 필요한 모든 것을 하나님께서 친히 예수 그리스도를 통해서 다 하셨습니다. สิ่งที่เราต้องการทุกอย่างนะครับพระเยซูคริสต์จัดเตรียมไว้แล้ว 이제 우리는 하나님의 자녀로서 하나님 우리에게 주신 것들을 찾아가며 누려가며 그것을 나타내는 것입니다. เพราะฉะนั้นสิ่งที่เหลือก็คือเราเรียนรู้ว่าพระเจ้าจัดอะไรกับลูกของพระเจ้า และเราฝึกใช้มันด้วยกันที่พระเยซูเตรียมไว้เรานะครับ 하나님의 마음 안에는 우리 하나님의 자녀된 우리가 주님 안에서 성장하고 아름다운 삶을 살아가기를 원하십니다. พระทัยของพระเจ้านะครับอยากให้ลูกของพระเจ้านะครับเติบโตในสิ่งที่พระเยซูคริสต์จัดเตรียมไว้กับพวกเขา 그래서 우리가 믿고 아는 것이 삶에까지 나타나기를 기대하십니다. พระเจ้าก็หวังว่าสิ่งที่พระเยซูจัดไว้นะครับเราเรียนรู้แล้วเราใช้ในชีวิตประจำวันได้ 그래서 이 살아가면서 그 우리가 아름다운 그 삶을 살아가는 것이 세상에는 빛이 된다고 했습니다. เพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้ชีวิตอย่างที่พระเยซูจัดไว้นะครับมันทำให้เราเป็นแสงสว่างของโลกครับ 예, 우리가 우리 삶을 다스려가고 그리고 우리가 다른 사람들에게 좋은 행동을 하고 또 우리가 평안 가운데 사는 것 이 모든 것이 그 세상의 빛으로 나타납니다. ยิ่งเราครอบครองชีวิตของตัวเองมากขึ้นยิ่งเราจะเริ่มเติบโตมากขึ้นนะครับแสงสว่างที่อยู่ในเรานะครับจะขยายขึ้นที่บนโลกนี้ 예수님이 말씀하셨죠. 누가 등불을 켜서 말 아래 두겠느냐. พระเยซูคริสต์ก็บอกว่าใครจุดเทียนแล้วใต้เท้าวางใต้เท้า 예, 불을 켜서 모든 그 등경에 걸어서 모든 집안을 비치게 하는 것이 불의 목적이라고 말했어요. พระเยซูคริสต์ก็บอกว่าเราจุดเทียนไว้ทำไมเพื่อวางบนโต๊ะที่สูงเพื่อทุกคนเห็นได้ 그러니까 여러분의 아름다운 삶이 세상 사람들에게 아름답게 비춰지기를 원하십니다. ไม่ความว่าชีวิตที่สวยงามของคุณนะครับพระเจ้าวางไว้ที่บนสูงเพื่อทุกคนเห็นได้ 그러나 우리가 빛나지 않고는 다른 사람 비춰줄 수가 없죠. ถ้าเราไม่แสงสว่างมากขึ้นงั้นเราก็ไม่สามารถให้คนอื่นเห็นได้ด้วยเช่นกัน 그래서 우리는 말씀 안에서 하나님 주신 것들을 삶에 적용하고 누려가는 그런 그 성장을 우리가 해야 하는 것입니다. เพราะฉะนั้นคริสเตียนแต่ละคนนะครับควรจะประสบการเติบโตฝ่ายวิญญาณเพื่อเราเจริญขึ้นกว่าเดิม 우리 นะครับ 각자 삶에 대해서 잠깐 생각해 보도록 하겠습니다. แล้วลองคิดดูชีวิตของตัวเองนะครับ 예, 나는 지금 어떤 모습을 살아가는가? ช่วงนี้นะครับเราดำเนินชีวิตยังไงอยู่ 네, 사람마다 다 다를 것입니다. คงแต่ละคนนะครับแตกต่างกันนะครับ 우리가 예전에는 우리가 말씀을 모를 때는 내 환경이 나쁘기 때문에 난 이렇게 살 수밖에 없다라고 생각했을 거예요. เมื่อก่อนนะครับคงเราคิดว่าสภาพแวดล้อมของเราไม่ค่อยดี จึงเราต้องใช้ชีวิตแย่ๆแบบนี้ 그러나 우리가 말씀 안에서 보니까 삶은
우리가 이 땅을 살아가는 삶은 영적인 것이라고 말합니다. แต่เราพิจารณาดูพระคำของพระเจ้านะครับเรารู้ว่าชีวิตนะครับเป็นเรื่องฝ่ายวิญญาณ 그래서 우리가 어떤 수준에 있든 지금 내 속 사람의 모습대로 살아가고 있습니다. แม้ว่าภายในคนเรายังไงเราใช้ชีวิตแบบนั้นที่บนโลกนี้อยู่ 예, 많은 사람들은 삶을 바꿔보려고 할 때 항상 밖의 것을 다루려고 하죠. มีหลายคนนะครับอยากจะเปลี่ยนตัวเองงั้นเขาจะมองรอบข้างที่อยู่รอบข้างของเขา 근데 그거는 그렇게 역사하지 않습니다. แต่ว่าจะคริสเตียนไม่ใช่ไปตามนั้น 예. 우리가 우리 안을 변화시킬 때 밖을 변화시킬 수 있는 것입니다. เมื่อเราได้รับการเปลี่ยนภายในเราก็สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ที่อยู่รอบข้างเราได้ 그래서 우리가 밖에 삶이 발전하기 원한다면 우리 속 사람부터 새롭게 해야 되겠죠. ไม่ความว่าถ้าเราอยากจะเติบโตอยากจะพัฒนาตัวเองงั้นเรานะครับต้องดูพิจารณาดูภายในเราเอง 그래서 이걸 잘 아시는 하나님께서 예수님을 통해서 우리에게 주신 새 생명은 우리 영 안에 새로운 생명으로 우리가 거듭나게 된 것입니다. เพราะฉะนั้นพระเยซูคริสต์นะครับทำให้เราได้บังเกิดใหม่เพื่อภายในของเราได้รับการเปลี่ยนตั้งแต่เรารับเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้า 예, 우리 속 사람은 바로 영과 혼으로 되어 있죠. ภายในคนเรานะครับคือมีสองอย่างนะครับมีจิตกับวิญญาณจิตวิญ 이 ญาณ 영과 นะครับ 혼은 뗄래야 뗄 수가 없는 것인데 จิตใจกับวิญญาณแยกกันไม่ได้นะครับ 근데 이 영혼은 육체가 안 들어가고 살고 있습니다. แต่ว่าจิตวิญญาณนั้นนะครับอาศัยอยู่ในร่างกายที่นี่ 그래서 이 속 사람이 바로 진정한 나죠. เพราะฉะนั้นภายในเราเองอันนี้เป็นเราเอง 예, 육체는 우리 집과 같습니다. ร่างกายเหมือนบ้านครับ 그래서 우리가 언젠가는 이 집을 벗게 됩니다. เพราะฉะนั้นสักวันหนึ่งนะครับเราออกจากบ้านนี้ 그리고 우리가 짓지 아니한 하나님이 지으신 집으로 이사를 가게 되죠. และเราจะย้ายไปบ้านที่พระเจ้าสร้างไว้ที่แผ่นดินสวรรค์ 그러나 이 땅에 사는 동안에 우리가 이 육체 안에 있는 동안에 하나님께서 새로운 삶을 살라고 모든 것을 예비해 주셨습니다. แต่ว่าเมื่อเราอยู่ในร่างกายนี้นะครับพระองค์ให้เราใช้ชีวิตแผ่นดินโลกนี้ และพระเจ้าเตรียมทุกอย่างไว้เพื่อเราใช้ชีวิตอย่างสวยงามได้ 예, 여러분의 속 사람 안에는 새로워진 영이 있죠. ภายในของคุณนะครับมีอะไรครับมีวิญญาณที่ได้รับการเปลี่ยนใหม่ 예, 그다음에 여러분의 혼이 있습니다. แล้วก็มีจิตใจนะครับ 예, 그 혼에는 감정과 의지와 지성이 들어 있죠. แต่ในจิตใจนั้นนะครับมีความรู้สึกและมีความรู้มีความคิดต่างๆนะครับ 그런데 이 감정과 지성과 의지는 그 거듭날 때 변하지 않았습니다. แล้วก็สำหรับเมื่อเราได้บังเกิดใหม่นะครับทั้งความรู้สึกความคิดความตั้งใจนั้นนะครับยังไม่ได้รับการเปลี่ยน 예, 영은 완전히 새로워졌는데 혼은 그대로 있다는 것입니다. ไม่ความว่าแม้ว่าเราได้รับการเปลี่ยนใหม่ทางวิญญาณของเราแต่ยังส่วนจิตใจของเรานั้นนะครับจะยังไม่ได้รับการเปลี่ยน 예, 이 혼적인 영역에 우리 옛날 과거의 모든 생각들이 들어 있고 เพราะฉะนั้นส่วนจิตใจนั้นนะครับมีความทรงจำอดีตของเรา 경험들이 들어 있고 และมีความประสบการณ์ของเรา 우리가 가지고 있는 지식들이 들어 있습니다. ในจิตใจนั้นนะครับมีความรู้ที่เราเคยเรียนมาที่บนโลกนี้ 그래서 우리가 속 사람의 모습을 변화시키려면 영은 문제가 없는데 혼을 변화시켜야 되는 것입니다. เพราะฉะนั้นเมื่อเราอยากจะเปลี่ยนภายในของเรานะครับนั้นวิญญาณนะครับไม่มีปัญหาอะไร แต่เรานะครับควรจะเปลี่ยนจิตใจของเรา 예, 우리 각자는 지금 나이가 몇 살이든 간에 여태까지 모든 알고 있는 지식과 경험으로 형성돼 있습니다. 속 사람이 형성돼 있습니다. แม้ว่าตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ก็ตามในส่วนจิตใจของเรานั้นนะครับจะมีหลายอย่างผสมกันเช่นความประสบการณ์สิ่งที่เรียนรู้มาวัฒนธรรมที่เราโตมาประกอบด้วยในจิตใจของเรา 그래서 어떤 것들은 과거의 경험 때문에 난 이런 걸 할 줄 못해 잘 할 수 없어 나는 이런 걸 잘 못하는 사람이야라는 개념이 들어있을 수도 있습니다. เพราะฉะนั้นในจิตใจของเรานะครับคงมีความคิดแบบนี้ก็ได้ เมื่อก่อนเราเคยทำเรื่องนี้แล้วทำไม่ได้ จึงอันนี้วันนี้ก็ทำไม่ได้คงเรามีความคิดแบบนั้น 그래서 아무리 바른 생각을 하려고 해도 옛날 생각에 머물러 있을 수밖에 없습니다. เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะพัฒนามากกว่านี้ไปไกลมากกว่านี้แต่ไม่สามารถคิดมากกว่านี้ได้ 그래서 하나님의 말씀이 주어진 것이죠. เพราะฉะนั้นพระเจ้านะครับเอาพระวจนะของพระเจ้ามาให้แก่พี่น้องคริสเตียน 예, 하나님의 말씀은 우리 혼적인 영역을 살게 하는 하나님 주신
놀라운 능력입니다. เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นนะครับฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่พระองค์ทรงให้เพื่อเราสามารถเปลี่ยนส่วนจิตใจของเราได้ 네, 경험으로 보면 내가 이런 걸 할 수 없었지만 성경을 보면 그리스도 안에서 나는 할 수 있다고 말하고 있습니다. เท่าที่เราประสบกันมาเนี่ยเราคิดว่าเป็นไปได้ไม่ได้ แต่พระวจนะของพระเจ้าบอกว่าคุณเป็นไปได้ 그래서 옛날에 가지고 있던 경험을 하나님의 말씀으로 대체하는 것이죠. เพราะฉะนั้นเราเอาพระวจนะของพระเจ้ามาเปลี่ยนความประสบการณ์ของเรา 그렇게 우리가 속사람을 변화시키는 것입니다. นี่เป็นวิธีการเปลี่ยนจิตใจของเรา 예, 삶은 영적인 것이기 때문에 이 속사람을 잘 변화시켜야 밖이 변할 수 있습니다. จิตใจเป็นเรื่องวิญญาณจึงเราสามารถเราเปลี่ยนได้เราได้รับการภายในของเราแล้วเราสามารถเปลี่ยนสถานการณ์ของเราที่อยู่รอบข้างเราได้ 예, 속사람은 많은 정보를 가지고 있고 또 많은 경험을 가지고 있습니다. ภายในของเรานะครับจะมีข้อมูลหลายอย่างมากจนถึงวันนี้นะครับ 그러나 우리가 그리스도 안에서 누구인가라는 정보를 가지고 과거에 있었던 모든 경험들을 우리가 물리치고 하나님의 말씀으로 재무장하는 것입니다. เพราะฉะนั้นเราก็เอาพระวจนะของพระเจ้าที่ให้เรารู้ว่าเราเป็นใครในพระเยซูเอาข้อมูลใหม่ที่พระเจ้าบอกกับเรามาใส่ในข้อมูลเก่าของเรา 그래서 잠언서 4장 23절은 열심을 다하여 내 마음을 지키라 이는 삶의 근원이 거기서 나기 때문이라고 말했습니다. เพราะฉะนั้นสุภาษิตบทที่21นะครับบอกไว้ว่าในโลกนี้นะครับมีหลายอย่างที่เราต้องเฝ้าดูแลแต่ว่าควรจะเฝ้าดูแลพิจารณาเฝ้าดูแลคือจิตใจของท่านเพราะว่าแหล่งชีวิตมาจากที่นั่น 예, 종교적인 사람들은 자기의 운명이 자기 신에게 달려 있다고 생각합니다. คนที่คิดตามศาสนานะครับคิดว่าลิขิตชีวิตของตัวเองอยู่กับพระเจ้า 그러나 우리 그리스도인들은 แต่ว่าพี่น้องคริสเตียนจริง 우리 ๆนะครับ 인생이 나와 하나님의 합작품이라는 걸 알아야 합니다. ควรจะรู้แล้วว่าชีวิตเราเนี่ยไม่ใช่แล้วแต่พระเจ้าแล้วแต่เรากับพระเจ้าทั้งสอง 예, คน 하나님은 하나님께서 하신 파트가 있고 우리는 우리가 해야 될 파트가 있습니다. เพราะว่ามีบางอย่างที่พระองค์ต้องทำและเราเองก็มีบางอย่างที่เราต้องทำด้วยเช่นกัน 예, 그 예수님께서 이 땅에 오셔서 우리에게 주신 생명으로 우리가 살아가는 그 삶은 정말 아름다운 삶입니다. ชีวิตที่พระเยซูเอามาให้แก่พวกเรานะครับเป็นชีวิตที่สวยงามอย่างมาก 예, 복음의 결과는 우리가 모든 것을 다스리시는 거죠. ผลการข่าวประเสริฐนะครับทำให้เราสามารถครอบครองทุกสถานการณ์ได้ 예, 우리가 다른 사람을 다스리는 건 아니지만 최소한 내 삶은 다스릴 수 있습니다. เราไม่สามารถครอบครองคนอื่นได้ แต่อย่างน้อยที่สุดเราครอบครองชีวิตของตัวเองได้ 그러면 지금 우리가 다스리지 못하는 부분들이 많이 있을 텐데요. งั้นคงน่าจะเรามีหลายส่วนในชีวิตที่ไม่สามารถครอบครองได้ในปัจจุบันนี้ 다스리지 못하는 부분을 어떻게 다스릴까를 우리가 하나님의 말씀과 성령의 역사로 우리가 다스려가는 것입니다. เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะครอบครองมากขึ้นกว่าเดิมในชีวิตของตัวเองนะครับงั้นเราต้องการพระวจนะของพระเจ้า 예, 에베소 2장 10절 한번 읽어볼까요? เราจะอ่านข้อพระคัมภีร์เอเฟซัสบทที่2ข้อที่10ด้วยกันนะครับเอเฟซัสบทที่2ข้อที่10เราจะอ่านด้วยกันนะครับ1 2 3เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ทำกันดีซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ก่อนแล้วเพื่อให้เราดำเนินตามเอเมน 아멘. 예, 여기 보면 하나님 파트와 우리 파트가 있죠. ถ้าเราพิจารณาดูข้อนี้นะครับมีหน้าที่พระเจ้ากับหน้าที่เรา 하나님은 우리를 창조하셨습니다. พระเจ้าสร้างเรา 그리고 이 땅에 보내셨습니다. และพระเจ้าประทานให้เราอยู่ที่นี่ 예, 만드신 분이 만드신 목적이 있을 것입니다. ผู้สร้างนะครับมีวัตถุประสงค์ที่สร้างเรา 그리고 적당한 때에 우리는 이 땅에 나타났습니다. แล้วก็เวลาที่เหมาะสมนะครับพระองค์ให้เราเกิดมาที่บนโลกนี้ 그러면 이제 우리는 하나님이 우리를 창조하신 뜻을 찾아 우리 자신을 만들어 가야 되겠죠? งั้นเราควรจะเสริมสร้างตัวเองตามวัตถุประสงค์ของพระเจ้าที่ให้อยู่ที่นี่ 그래서 여기 보니까 우리는 그분의 작품이다 그랬습니다. เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์ก็บอกว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้า 하나님은 대단하신 분이죠. พระเจ้าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ 어떤 사람의 작품에는 그 사람의 인격과 능력이 나타나 있습니다. ในฝีมือของคนหนึ่งคนใดนะครับมีวัตถุประสงค์นักศิลปะ 그렇죠. 아무리 어떤 정말 유명한 피아니스트가 아무리 간단한 노래를 노래해도 연주해도 결국 그 실력이 거기 묻어 나오게 돼 있습니다. ก็นักดนตรีใครก็ตามเริ่มเล่นดนตรีนะครับรู้ว่าเขานะครับความเก่งเขาความสามารถเขามากแค่ไหน 우리가 그분의 작품이라는 것은 그분은 대단하신 분이고 대단한 작품만을 만듭니다. ในฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าไม่กว่ามา
นักศิลปะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลนะครับสร้างชีวิตของเราไม่ความว่าจริงๆแล้วชีวิตของเรายิ่งใหญ่ขนาดไหน 그래서 우리 한 분 한 분은 여러분 한 분 한 분은 독특하게 지어졌습니다. เพราะฉะนั้นพระเจ้าสร้างพี่น้องแต่ละคนที่อยู่ที่นี่แตกต่างกันอย่างสวยงามมาก 예, 정말 성경은 그거를 놀랍게 지어졌다고 말합니다. เพราะพระเจ้าบอกว่าสวยงามนักนะครับ 예, 하나님이 우리를 놀랍게 지으셨습니다. พระเจ้าสร้างแบบมหัศจรรย์ครับ 여러분 한 분 한 분은 가장 독특하고 그리고 아름답게 지어졌습니다. คุณถูกสร้างมาแบบคนพิเศษคุณถูกสร้างมาอย่างสวยงามอย่าง 예, 우리 มาก 한번 고백하겠습니다. เราพูดตามนะครับ 예, 나는 대단하신 하나님의 대단한 작품입니다. ฉันเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้า 하나님께서 나를 만드셨습니다. พระเจ้าสร้างชีวิตข้าพเจ้า 나는 그분의 작품입니다. ข้าพเจ้าเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้า 그러므로 나는 굉장한 사람입니다. เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าเป็นคนพิเศษ 나는 탁월하게 지어졌습니다. ข้าพเจ้ายอดเยี่ยม 예, 옆 사람을 한번 보겠습니다. 옆 사람도 마찬가지겠죠? เราดูคนข้างๆกันนะครับ 예, 자, 당신은 탁월하게 지어졌습니다라고 เรา 말하겠습니다. บอกซึ่งกันและกันนะครับ คุณถูกสร้างมาแบบยอดเยี่ยม 자, 다른 사람 보고 또 얘기하겠습니다. กับทางขนขวาขนซ้ายนะครับ บอกอีกหนึ่งรอบนะครับ 예, 그런데 여기 에베소 2장 10절에 보니까 우리는 그분의 작품인데 그리스도 예수 안에서 선한 일을 위해 지음을 받았다고 되어 있습니다. ที่นี่บอกว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ทำกันดี 예, 어떤 토기장이가 그릇을 만든다고 우리 가정해 보겠습니다. ถ้ามีคนหนึ่งนะครับกำลังจะทำโถนะครับ 예, 그 입구가 넓적한 접시를 만든다면 음식을 담기 위한 것이겠죠. ก็สมมุตินะครับนักศิลปะนะครับกำลังจะทำจาน 또 입구를 좁게 만들어서 꽃을 꽂는 그런 걸 만들 수도 있습니다. แล้วก็ให้เป็นโถโบโถที่เสียบดอกไม้นะครับ 예, 만드신 분이 시작할 때 목적이 있다는 것입니다. ผู้ที่สร้างนะครับไม่ความว่าคือเขามีเป้าหมายที่สร้างของมัน 여러분 한 사람 한 사람은 선한 일을 위하여 창조되었습니다. ทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับถูกสร้างมาเพื่อทำการดีครับ 그리고 이 일을 하나님께서 미리 정하셨습니다. แล้วก็เรื่องนี้นะครับพระองค์เตรียมไว้ตั้งแต่ก่อนสร้างโลก 그리고 여러분이 주님의 음성을 듣고 계속 살아간다면 여러분은 그분이 인도하는 길 안으로 들어오는 것입니다. เพราะฉะนั้นเมื่อคุณสนใจกับผู้สร้างที่สร้างชีวิตของคุณนั้นคุณก็กำลังเข้าไปลิขิตที่ผู้สร้างชีวิตของคุณด้ 예, วย 세상 사람들은 우리는 미래를 알 수 없다고 말합니다. มนุษย์ทุกคนบอกว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง 그러나 우리는 그렇지 않습니다. แต่เราไม่เป็นอย่างนั้น 예, 하나님께서 미리 정하신 길이 있죠. เรารู้ว่าจะมีทางที่ผู้สร้างจัดไว้เพื่อเรา 예, 그분의 길을 기울이고 그분과 동행하는 삶은 정말 아름다운 삶입니다. ยิ่งเราฟังจากผู้สร้างและดำเนินชีวิตตามผู้สร้างนี่เป็นทางที่สวยงามมาก 그리고 우리는 미래에 대해서 어둡다고 생각하거나 걱정할 필요가 없습니다. เพราะฉะนั้นเราไม่ห่วงพรุ่งนี้ เราไม่กลัวพรุ่งนี้ 그분이 우리를 한 걸음 한 걸음 인도하고 계시기 때문입니다. เพราะว่าพระเจ้าที่สร้างเรานะครับกำลังนำก้าวเดินของเราอยู่ 그 성경은 우리 각자가 예수님을 만난 이후에 자기 인생을 지어가라고 말합니다. เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์แนะนำให้พี่น้องคริสเตียนรู้ว่าสร้างชีวิตของตัวเองด้วยกับผู้สร้าง 예, 여러분의 그 선진들, 그러니까 성경에 나오는 구약의 우리 선배들이 모두 다 그렇게 아름다운 삶을 지어갔습니다. บรรพบุรุษของเราที่อยู่ในพระคัมภีร์เขาก็ใช้ชีวิตอย่างที่กำลังพูดอยู่นั้น 그런데 이렇게 지어져 가는 데는 믿음이 필요하다는 것이죠. แต่ว่าเมื่อเราใช้ชีวิตตามทางนั้นนะครับเราต้องการความเชื่อ 믿음이란 무엇입니까? ความเชื่อคืออะไรครับ 예, 여러분의 과거는 참 제한된 삶을 살고 제한된 능력을 가지고 있다고 과거는 말하고 있는데 อดีตของคุณนะครับแนะนำให้คุณคิดว่าคุณมีชีวิตที่จำกัดคุณใช้ชีวิตอย่างนี้ได้เท่านั้น 성경은 여러분이 그리스도 안에서 탁월한 자라고 말하고 있는 แต่ 것입니다. พระวจนะของพระเจ้าบอกว่าคุณเป็นคนที่ยอดเยี่ยมในพระวจนะของพระเจ้า 그렇다면 여러분은 경험한 것을 제쳐두고 그 다음에 하나님의 말씀을 선택할 때 그것이 바로 믿음이죠. งั้นคุณต้องเลือกในสองทางนั้นทางหนึ่งคือความประสบการณ์ของเราอีกทางหนึ่งพระวจนะของพระเจ้า 하나님의 말씀으로 살아가는 것이 바로 믿음입니다. เพราะฉะนั้นความเชื่อคือดำเนินชีวิตในพระวจนะนะครับ 예, 계속 하나님의 말씀을 선택하고 삶을 살아가는 것이 믿음의 삶입니다.
ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อไม่ความว่าเราตัดสินใจพระวจนะของพระเจ้า 예, 히브리서 11장 우리 1절부터 3절까지 한번 같이 เราจะ 읽겠습니다. อ่านฮีบรูบทที่11ข้อที่1ถึง3นะครับฮีบรูบทที่11ข้อที่1ถึง3อ่านด้วยกันนะครับ1 2 3ความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้อ่านด้วยกันนะครับ1 2 3ความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้เป็นความแน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็นโดยความเชื่อนี้เองคนสมัยก่อนจึงได้รับการรับรองจากพระเจ้าโดยความเชื่อเราจึงเข้าใจว่าพระเจ้าได้ทรงสร้างจักรวาลด้วยพระดำรัสของพระองค์ดังนั้นสิ่งที่มองไม่เห็นจึงเป็นสิ่งที่เกิดจากสิ่งที่ไม่ปรากฏให้เห็นเอเมน 아멘. 예, 그래서 믿음으로 이제 원로들이 살았다고 말하고 있습니다. ที่นี่ก็เขียนว่าบัมพบุรุษของเรานะครับดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อมา 그래서 뭐 여기 그 태국 그 성경에는 어떻게 나와 있는지 모르겠지만 이것은 굿 테스트모니, 그러니까 좋은 간증을 남겼다라고 말합니다. สำหรับภาษาไทยแปลว่ายังไงยังไม่รู้นะครับแต่ว่าถ้าภาษาอังกฤษนะครับให้พวกเขามีคำพยานที่ดีนะครับ 그러니까 구약에 있는 아브라함, 이삭, 야곱, 이뭐그 노아 모든 사람들이 하나님의 말씀을 듣고 상황은 그렇지 않은데 그 말씀으로 자기 삶을 지어갔다는 것이죠. บัมพบุรุษของเราเช่นอับราฮัมอีสากแล้วก็โนอาห์พวกเขานะครับแม้ว่าสถานการณ์โลกข้างเขานะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เขาสร้างโลกของตัวเองด้วยความเชื่อตามพระวจนะของพระเจ้า 예, 3절에 이렇게 말합니다. 우리는 세상들이 하나님의 말씀으로 지어진 것을 깨닫나니 ข้อที่3ก็บอกว่าครับเราจึงเข้าใจว่าพระเจ้าได้ทรงสร้างจักรวาลด้วยพระดำรัส 여기서 세상들이라는 것은 이 전체 그 우주를 말하는 것이 아닙니다. ที่นี่บอกว่าจักรวาลคือไม่ใช่พูดถึงเรื่องจักรวาลนะครับ 예, 만약에 세상들이 우주를 말하는 거라면 단수해야 되겠죠. ถ้าจักรวาลนะครับจะไม่ใช่จักรวาลที่เราพูดถึงเรื่องด้านบนนะครับ 예, 복수로 세상들이라고 말했습니다. จริงๆแล้วภาษาอังกฤษจริงๆนะครับไม่ใช่จักรวาลหลายจักรวาลครับ 이것은 그 원로들이 살았던 세상들을 말합니다. ไม่กำลังพูดถึงเรื่องชีวิตบัมพบุรุษแห่งความเชื่อที่เคยใช้ชีวิตมาก่อน 예, 아브라함은 아브라함 세상이 있었습니다. คืออับราฮัมก็มีจักรวาลของตัวเอง 예, 이삭은 이삭의 세상이 있었죠. อีสาก็มีจักรวาลของตัวเอง 노아는 노아의 세상이 있었습니다. โนอาห์ก็มีจักรวาลของตัวเอง 다윗은 다윗의 세상이 있었습니다. ดาวิดก็มีจักรวาลของดาวิด 여러분은 여러분의 세상이 있습니다. คุณเองก็เหมือนกันมีจักรวาลของคุณ 우리는 같은 시대에 살고 있지만 내 세상과 여러분의 세상은 좀 다르겠죠. แม้ว่าเราดำเนินชีวิตด้วยกันในสมัยนี้แต่ว่าจักรวาลของคุณกับจักรวาลของดิฉันแตกต่างกัน 그런데 자기 세상을 자기가 지을 수 있다는 것입니다. ไม่ความว่าอย่างที่พระเจ้าสร้างจักรวาลของตัวเองพี่น้องคริสเตียนก็สามารถสร้างจักรวาลของตัวเองได้ 예, 그래서 3절 끝에 보이는 것은 나타난 것으로 말미암아 된 것이 아니다 이렇게 말했습니다. เพราะฉะนั้นที่นี่ก็เขียนต่อไปว่าดังนั้นสิ่งที่มองไม่เห็นจึงเป็นสิ่งที่เกิดจากสิ่งที่ไม่ปรากฏให้เห็น 우리가 보이는 물질 세계 어떤 것들이 그냥 물질 세계에 보이기 때문에 그것이 있는 것이 아니라는 것이죠. ก็หลายคนก็คิดว่าสิ่งที่เรามองเห็นอยู่เนี่ยอยู่ที่นั่นมาก่อนแต่ไม่ใช่นะครับสิ่งที่เรามองเห็นอยู่เนี่ยมาจากสิ่งที่มองไม่เห็นมาก่อน 예, 다른 말로 말하면 이 우리 믿음의 선진들이 하나님 말씀으로 자기 세상에 말씀을 따라 지어갔다는 것이죠. ไม่ความว่าบัมพบุรุษแห่งความเชื่อของเราเอาพระดำรัสของพระเจ้ามาสร้างจักรวาลของตัวเอง 예, 아브라함은 그 75세에 하나님의 말씀을 따라 집을 떠났습니다. อับราฮัมนะครับออกจากบ้านเกิดของตัวเองเมื่ออายุ75ตามพระวจนะของพระเจ้า 예, 하나님께서 몇 가지를 말씀하셨죠? 내가 그렇죠. 너를 부자로 만들 것이다. พระเจ้าบอกกับอับราฮัมว่าผมจะให้คุณเป็นคนมั่งคั่ง 그리고 내가 너를 복의 근원으로 만들 것이다. พระเจ้าสัญญากับอับราฮัมว่าให้คุณเป็นแหล่งพระพรของโลก 네가 열국의 아버지 믿음의 조상이 될 것이다. ผมจะให้คุณเป็นบิดาแห่งประชาชาติ 그 말을 믿고 하나님의 말씀을 믿고 그대로 움직인 아브라함의 결국은 하나님이 말씀하신 대로 그런 세상을 만들었다는 것입니다. อับราฮัมออกไปจากบิดามารดาสร้างจักรวาลของตัวเองตามพระดำรัสของพระองค์ 예, 저와 여러분도 하나님이 예배하신 삶이 있습니다. เราก็เหมือนกันเราก็มีลิขิตชีวิตที่พระเจ้าสร้างมากับ
พวกเรานะครับ 근데 그 일은 가만히 있다고 저절로 일어나는 것이 แค่ 아닙니다. เรานั่งเฉยๆเรื่องนี้ก่อขึ้นหรอครับไม่ใช่นะค 예, รับ 아브라함이 자기 세상을 만들었듯이 อับราฮัมสร้างจักรวาลของตัวเองด้วยความเชื่อ 다윗이 자기 세상을 만들었듯이 ดาวิดก็สร้างจักรวาลของตัวเองด้วยความ 우리는 เชื่อ 우리 각자의 세상을 만들어야 합니다. เราเองก็ต้องสร้างจักรวาลของตัวเองด้วยความเชื่อด้วยเช่นกัน 예, 근데 이게 어려운 일은 아니라는 것이죠. มันไม่ใช่ยุ่งยากไม่ใช่ยากเลยนะครับ 예수님께서 마태복음 4장 19절에 너희가 나를 따라오너라 내가 너를 사람 낚는 어부가 되게 하겠다 말씀하셨습니다. พระเยซูคริสต์ก็บอกในมาทิวนะครับติดตามเรามาเราจะให้คุณเป็นคนที่เกิดผลมาก 예, 그래서 우리가 예수님을 영접하고 하나님 자녀로 거듭났을 때 그때부터 우리가 주님과 함께 동행하는 삶이 시작된 것입니다. เพราะฉะนั้นเมื่อเราตั้งแต่ต้อนรับพระเยซูคริสต์นะครับชีวิตเราไม่ใช่อยู่คนเดียวเราเป็นชีวิตที่ใช้ชีวิตด้วยกับพระเยซูคริสต์ที่อยู่ข้างในเรา 예, 우리가 말씀을 들을 때 하나님의 말씀을 수집하고 เมื่อเราฟังพระวจนะของพระเจ้าเราก็เอาข้อมูลพระวจนะของพระเจ้าในจิตใจของ 예, เรา 성령께서 우리에게 지시해 주시는 상황을 따라서 매일매일 우리 삶을 만들어가는 แล้ว 것입니다. ก็ทุกๆวันนะครับเราลึกถึงพระวจนะของพระเจ้าและฟังเสียงของพระเจ้ามาค่อยๆเสริมสร้างจักรวาลของตัวเองด้วยความเชื่อทีละนิด 예, 종종 금방 거듭난 그리스도인들에게 일어나는 일 중에 하나가 누군가를 굉장히 많이 미워하는 거죠. ก็ส่วนใหญ่คนที่เพิ่งเชื่อใหม่นะครับก็บางคนนะครับจะเกลียดคนอื่นมากเลยนะครับ 예, 그 사람이 누군가를 굉장히 미워하는 것은 바로 그 사람의 옛 사람 안에 있던 그 혼적인 영역 안에 있는 내용입니다. แม้ว่าเขาเพิ่งหลับเชื่อก็ตามทำไมเขาเกลียดคนหนึ่งคนได้ เพราะว่าภายในเขาจิตใจเขานะครับก็ไม่ยอมให้รักเขานะครับ 근데 영은 새로워졌는데 혼이 아직 새로워지지 않았어요. แม้ว่าวิญญาณได้รับการเปลี่ยนแต่จิตใจเหมือนเดิม 그래서 안에는 거듭나는 정말 아름다운 영이 있는데 혼적인 영역에는 아직도 옛날 그 사람을 미워하고 있는 것입니다. เพราะฉะนั้นมีวิญญาณที่สวยงามอย่างมาก แต่ว่าส่วนจิตใจของเขานะครับยังมีความรู้สึกเดิม 옛날에는 그 사람을 미워하면서 미워하는 것이 잘못인지도 몰랐어요. เมื่อก่อนนะครับเกลียดเขาแต่ไม่รู้ว่าเกลียดเขาเนี่ยมันถูกต้องหรือผิด 예, 당연한 것이라고 생각했습니다. ก็คิดว่าเขาไม่น่ารักจึงเราเกลียดเขาถูกต้อง 왜냐면 그 사람이 나한테 잘못했으니까 내가 미워하는 것은 당연하다. เพราะว่าเขานะครับเคยทำผิดต่อเราจึงเราเกลียดเขานะครับเป็นเรื่องปกติ 그러나 이제 그리스도인으로 거듭나게 되면 แต่ตั้งแต่เราได้บังเกิดจากพระเจ้า 어느 날 주님께서 말씀하십니다. วันหนึ่งพระเยซูพระคำของพระเจ้าบอกกับเราว่า 그를 용서하고 축복해라. อภัยเขาและอวยพรเขา 그러면 우리는 그걸 선택해야 되는 거죠. นั้นเรานะครับสามารถเลือกทางของเราได้ 근데 우리 속 사람 안에 있는 우리 영이 의의 본성을 가지고 있기 때문에 우리는 그 사람을 용서할 수 있는 능력이 있습니다. แต่ว่าสำหรับวิญญาณของเรานะครับมีความสามารถที่อภัยเขารักเขา 저절로 용서되는 것은 아니에요. แต่ไม่ใช่ไม่ความว่าเราจะอภัยเขาได้อัตโนมัตินะครับ 내가 말씀을 따라 성령을 따라 내가 선택을 해야 합니다. เรานะครับต้องตัดสินใจในส่วนจิตใจของเรา 그래서 ว่า 용서하려고 ตัดสิน 노력합니다. ใจทางไหน 용서하려고 노력합니다. เรานะครับพยายามอภัยเขา 예, 한 번에 안 될 수도 있어요. คงครั้งเดียวคงทำไม่ได้ก็ได้ 그러나 또 우리가 선택하고 또 시도하고 시도할 때 แต่ตัดสินใจว่าอภัยเขาตัดสินใจว่าอภัยเขา 결국은 완벽하게 용서를 하게 되죠. และสุดท้ายนี้นะครับเราสามารถอภัยเขาได้ 내가 용서하게 되는 게 그 사람에게도 축복이지만 나에게는 한없는 자유를 가져다 줍니다. แม้ว่าเรานะครับอภัยเขาครั้งนี้ แต่ว่าสำหรับด้านเรานะครับเรามีเสรีภาพด้านนี้ 이렇게 말씀과 성령의 역사로 우리가 만들어져 가는 것입니다. เพราะฉะนั้นชีวิตของเรานะครับถูกสร้างมาในการทำงานของพระวจนะและในการทำงานพระวิญญาณบริสุทธิ์ 예수님이 내가 너를 사람 낚는 업으로 만들겠다라고 말씀하셨어요. พระองค์ก็บอกว่าติดตามเรามาเราจะให้คุณเป็นขายชาวประมง 그에게는 우리가 변화한다는 얘기입니다. ไม่ความว่าชีวิตเรานะครับถูกเปลี่ยนได้จากพระคำของพระเจ้า 우리가 계속 말씀과 성령으로 우리가 속 사람의 변화를 일으키는 것입니다. ยิ่งเราเปลี่ยนภายในของเราจากพระวจนะของพระเจ้าและพระวิญญาณนะครับเราตายเติบโตขึ้นเรื่อย 근데 이런 과정은 어려운 것이 아닙니다. ๆแต่ว่าเราการเติบโตแบบนี้นะครับไม่ใช่เรื่องยาก 예, 만일에 죄의 본성을 가지고 있고 거듭나지도 않은 사람한테 누군가를 용서하면 힘들겠죠. ถ้าคนบาปที่ยังไม่เชื่อพระเยซูมีคนที่ยังไม่ได้รับการเปลี่ยนธรรมชาติเขาไม่สามารถอภัยคนที่ทำลายเรา 예, ได้ 그러나 주님께서는 우리에게 의의 본성을 주셨잖아요. แต่ว่าพระเยซูคริสต์นะครับให้เรามีธรรมชาติแห่งบริ 안에 สุทธิ์ 그럴 능력이 있습니다. ไม่ความว่าเรามีความสามารถ 죄의 본성을 가진 사람은 그럴 능력이 없죠. คนบาปไม่สามารถทำได้ 그러나 우리는 그런 능력이 있습니다. แต่คนชอบทำมีอำนาจ 그러니까 말씀을 따라 우리가 선택을 해야 되는 것입니다. จึงเราต้องเลือกว่าเราจะเลือกทางไหน 선택하는데 쉽지가 않아요.
ก็คงบางครั้งเราตัดสินใจยุ่ง 예, ยาก 옛날의 감정들이 다 불러일으키죠. เพราะว่าความรู้สึกความทรงจำเก่าๆนะครับขึ้นมาให้ต่อต้านกับพระวจนะ 그러나 우리가 선택할 때 성령의 도우심이 옵니다. แต่ว่าเมื่อเราตัดสินใจตามพระวจนะงั้นความช่วยเหลือพระวิญญาณตามมา 그래서 있는 것을 내어놓는 것이 되면 어려운 일이 아니라는 เพราะฉะ 것입니다. นั้นสิ่งที่อยู่ข้างในเรานะครับเอาออกมาฉายนะครับไม่เรื่องที่ยุ่งยากเลยนะครับ 그래서 그리스도에는 밖을 다루려는 그 접근을 이제 벗어나야 합니다. เพราะฉะนั้นคริสเตียนนะครับควรจะเปลี่ยนจากภายนอกนะครับ 예, 안에 있는 것을 밖으로 내놓는 것입니다. สิ่งที่พระเจ้าให้ในเรานะครับเอาออกมาใช้ข้างนอก 그래서 우리가 이걸 inside out이라고 표현하죠. นี่ภาษาอังกฤษเรียกว่า inside out นะครับ 자, 안에 있는 것을 밖으로 내놓는다. สิ่งที่อยู่ข้างในนะครับเอาออกมาครับ 예, 그래서 죄를 짓지 말라고 밖을 계속 다루는 것이 아니라 บอกว่าอย่าทำบาปอย่าทำบาปไม่ใช่ทำจากภายนอก 내 안에 의의 본성이 있다는 걸 강조해서 이걸 풀어놓는 것이죠. แต่เรานะครับจะลึกถึงพระวจนะของพระเจ้าว่าเราเป็นผู้ชอบธรรมจึงเอาเรื่องนี้มาฉายในข้างนอก 이렇게 말씀과 성령으로 우리가 만들어져 가는 것입니다. เพราะฉะนั้นชีวิตของเราเสริมสร้างขึ้นตามพระวจนะและพระวิญญาณบริสุทธิ์ 예, 그래서 우리가 말씀의 역할이 있고 성령의 역할이 있습니다. เพราะฉะนั้นมีหน้าที่พระวจนะกับหน้าที่พระวิญญาณนะครับ 어떤 사람이 말씀만 많이 알고 성령의 역사에 이렇게 약하다면은 บางคนบางคนนะครับจะมันรู้แต่พระวจนะของพระเจ้า แต่เขาไม่ยอมรับการทำงานพระวิญญาณบริสุทธิ์ 그 사람은 지식은 많지만 삶이 잘 안 되어지는 걸 발견하게 될 것입니다. งั้นเราก็รู้ว่าเขาเนี่ยมีความรู้เยอะแต่ใช้ในชีวิตประจำวันไม่เป็น 또 어떤 사람은 말씀은 잘 모르고 기도만 매일 해서 영을 활성화시키는 일만 계속 하고 있다면 แต่ว่าคนหนึ่งนะครับมันนั่งแต่อธิษฐานและเขาใช้แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ 그 사람은 전진을 하지 못합니다. งั้นคนนั้นก็ก้าวไปข้างหน้าไม่ได้อยู่ดี 그래서 우리가 말씀의 역할이 있고 성령의 역할이 있다는 เพ 것이죠. ราะฉะนั้นมีหน้าที่พระวจนะกับมีหน้าที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ 예, 하나님의 말씀은 말씀 자체로 능력이 있습니다. พระวจนะของพระเจ้าเองนะครับเป็นฤทธานุภาพของพระเจ้าอยู่แล้ว 예, 예, 하나님의 말씀은 우리 삶과 연결이 돼 있어요. และพระวจนะของพระเจ้านั้นมันเชื่อมต่อกับชีวิตคริสเตียนด้วยเช่นกัน 제가 영적으로 어린 그리스도인일 때는 이걸 잘 몰랐습니다. เมื่อดิฉันนะครับยังเด็กฝ่ายวิญญาณนะครับดิฉันก็ไม่เข้าใจเรื่องนี้มากมายนะครับ 근데 뭔가 많이 배우고 지식이 늘어나면 내가 잘 살 수 있을 거라고 생각했어요. แค่คิดว่าจะเรียนรู้เยอะๆคงใช้ชีวิตได้ดีขึ้น 그러나 사실 우리가 지식을 받아들이는 것은 그런 삶을 살기 위해서입니다. แต่ทำไมเราเรียนทำไมครับก็เรียนเพื่อจะเราใช้ในชีวิตของเรา 그런 삶을 살기 위해서 그 지식을 받아들일 때 그 지식은 지식에서 멈추지 않고 삶에 적용될 것입니다. เพราะฉะนั้นเมื่อเรารับพระคำของพระเจ้าเพื่อใช้ชีวิตประจำวันนะครับงั้นเราก็สามารถพระคำของพระเจ้าใช้ในชีวิตประจำวันได้มากขึ้นกว่าเดิม 예, 이사야 선지자를 통해서 이사야서 55장 11절을 말합니다. อิสยาห์บทที่55ข้อที่1เขียนว่า 예, 하늘에서 비가 와서 비나 눈이 와서 이 땅을 적시고 그 다음에 그 씨앗이 싹이 트고 자라서 열매를 맺기까지 해주거나 그 후에나 이 다시 물이 하늘로 돌아간다고 얘기했죠. จากฟ้านะครับฝนตกแล้วคือพื้นดินเปียกแล้วเมล็ดพืชนะครับงอกขึ้นแล้วเขาสามารถเกิดผลและกลับมาเป็นผลคลีดินอีกครั้ง 예, 하늘에서 비가 와서 아무 일도 안 하고 그냥 다시 돌아가는 법은 없다고 말씀하셨습니다. คือไม่ความว่าฝนที่มาจากฟ้านะครับลงมาที่บนโลกนี้แล้วไม่ใช่กลับมาว่างเปล่านะครับ 예, 그 비를 얘기하시면서 내 입에서 나가는 말도 마찬가지다 얘기했습니다. และพระคำของพระเจ้าก็บอกต่อไปว่าพระวจนะที่มาจากปากของพระเจ้าก็เช่นเดียวกัน 하나님의 말씀은 지식으로 남아져 있는 게 아니라 우리에게 선포되고 우리가 받아들이게 되면 그것은 우리 삶을 바꿉니다. พระวจนะของพระเจ้าที่ตกในที่ดินจิตใจของเราก็เหมือนกันไม่ใช่สูญเปล่า 예, 내 입에서 나가는 말도 헛되게 돌아오는 법이 없다라고 말했습니다. พระวจนะของพระเจ้าไม่ใช่กลับไปสูญเปล่าเลยนะครับ 예, 반드시 물리적인 영역이 무엇인가 한다는 거죠. เพราะฉะนั้นพระวจนะของพระเจ้าเข้ามาในที่นี่แล้วมีบางอย่างที่พระวจนะทำงานในที่ดินที่นั่น 그래서 우리가 말씀을 들을 때 행하려고 듣는 것은 굉장히 중요합니다. เพราะฉะนั้นเมื่อฟังพระคำของพระเจ้าไม่ใช่เก็บในความรู้ฟังแล้วตั้งใจว่าเราจะใช้ยังไงชีวิต 예, ของตัวเอง 많은 그리스도인들이 성경 공부를 많이 해가지고 머리는 너무 커요. คริสเตียนหลายคนมากนะครับตั้งใจเรียนพระคัมภีร์เพราะฉะนั้นสมองของเขานะครับใหญ่มาก 근데 삶은 별로 변화가 없습니다. แต่ชีวิตนะครับเขาไม่เปลี่ยนเลย 왜냐하면 하나님의 말씀이 지식으로 남아있기 때문에. เพราะว่าพระวจนะกลับมาเป็นแค่ความรู้เฉยๆในชีวิต 그래서 เขา 예수님이 이 말씀을 하셨습니다. เพราะฉะนั้นพระองค์ก็บอกว่า 예, 말씀을 듣고 행하라. ฟังพระคำแล้วปฏิบัติตาม 예, 듣는 데서 끝나지 말고 행하라. ไม่ใช่ฟังอย่างเดียว 예, 말씀을 듣고 행하지 않는 사람은 ฟังแล้วไม่ปฏิบัติตาม 자기를 속이는 거라고 งั้น 말했습니다. คนที่เหมือนโกหกกับตัวเอง
왜냐하면 자기는 안다고 생각을 하는 거죠. เพราะว่าเขาคิดว่ารู้อยู่แล้วนะครับ 근데 어느 때 창수가 와서 그 집을 지었는데 집이 멀쩡하게 지었는데 모래 위에 지은 집은 창수가 올 때 무너진다고 했습니다. แต่พระคัมภีร์ก็เขียนต่อไปว่ามีใครที่สร้างบ้านในที่ดินที่ไม่มั่นคงนะครับเมื่อพายุเข้ามาพังหมดเลย 예, 그러니까 자기는 안다고 생각했지만 사실은 그걸 적용하지 못하는 상태를 말합니다. ไม่เกิดว่าเขาคิดว่ารู้พระคำของพระเจ้าแต่พายุเข้ามาเขาทำอะไรไม่เป็นเลย 그래서 자기 자신을 속이게 된 것입니다. ไม่ความว่าเขาหลอกตัวเอง 왜냐하면 모래 위에 지어졌지만 그 집이 자기는 잘 지었다고 생각한 것이죠. เพราะเขาคิดว่าเขาสร้างบ้านสวยงามแต่ว่าสร้างบ้านที่ทรายดินเลย 창수가 오니까 그냥 무너져 버렸습니다. พายุเข้าแล้วลบสลายเลย 예, 자기가 안다고 생각했는데 그런 상황이 벌어질 때 적용할 수가 없는 것입니다. เขารู้แต่ว่าเขาไม่สามารถใช้ได้ 그러면 그때 인생에 굉장히 힘들고 어려운 그 일을 겪게 되겠죠. นั่นช่วงนั้นนะครับพวกเขานะครับเจอความยากลำบาก 그래서 예수님은 말씀을 듣고 행하라고 계속 เพราะ 말했습니다. ฉะนั้นพระองค์ก็บอกว่าฟังพระคำแล้วปฏิบัติตาม 예, 참, 옆 사람에게 우리 선포하겠습니다. 말씀을 듣고 행하십시오. แล้วบอกกับคนขวาและคนซ้ายว่าฟังแล้วปฏิบัติตาม 예, 행하기 위해 말씀을 들으십시오. 행하기 위해 말씀을 들으십시오. ฟังพระคำเพื่อปฏิบัติ 아멘. เอเมน 아멘. 예. 그래서 하나님의 말씀은 매우 중요합니다. เพราะฉะนั้นพระวจนะของพระเจ้าสำคัญมากเลยนะครับ 하나님의 말씀은 그 말씀 자체로 생명과 능력으로 충만하죠. พระวจนะของพระเจ้าเองมีฤทธิ์อำนาจที่มีชีวิตกับความจริงนะครับ 네, 여러분이 씨 뿌린 자의 비유를 많이 들어보셨죠? แต่ละคนก็ได้ยินอุปมาเรื่องเกี่ยวกับหวานเมล็ดใช่ไหมครับ 예, 이거는 마태복음, 마가복음, 누가복음 세 군데 다 나와 있습니다. ทั้งมาทิวมาระโกนูกาละครับมีหมดเลยนะครับ 왜냐하면 씨에 대해서 얘기하면서 우리는 보통 하나님의 말씀을 적용할 때 이 말씀이 잘 되겠는가 하면서 이 말씀을 의심합니다. เมื่อเราหวานเมล็ดนะครับเราก็สงสัยว่าเมล็ดนั้นสามารถเกิดผลหรือเปล่า 그러나 우리가 씨 뿌린 자에 비해서 보면 씨앗은 문제가 없다는 것입니다. แต่ว่าถ้าเราเท่าที่ดูอุปมาหวานเมล็ดนะครับเรารู้ว่าอย่างน้อยก็เมล็ดเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรสักอย่างเลย 예, 씨는 문제가 없습니다. เมล็ดนะครับไม่มีปัญหา 예, 말씀은 반드시 그 말씀이 말하는 바를 이룹니다. พระวจนะนะครับสำเร็จสิ่งที่พระวจนะบอกมาแน่นอน 예, 문제는 밭이 문제인 거예요. แต่ว่าปัญหาของมันก็คือที่ดินครับ 예, 여기서 밭이라 하면 우리 심령의 상태를 말하겠죠. ที่ดินนะครับพูดถึงเรื่องสภาพจิตใจคนนั้น 그래서 길가에 떨어진 씨앗이 있었습니다. เพราะฉะนั้นมีเมล็ดที่ตกในถนนเดิน 예, 하나님의 말씀이 선포됐을 때 เมื่อพระวจนะของพระเจ้าออกมา 이론을 반대되는 이론을 말하면서 받아들이지 않는 것을 길가에 떨어진 씨앗이라고 ก็ 말했습니다. ไม่ความว่าฟังแล้วปฏิเสธมันอันนี้เรียกว่าเมล็ดที่ตกในถนนเดิน 아예 받아들이지도 않는 것입니다. ไม่ความว่าปฏิเสธตั้งแต่แรกครับ 두 번째 밭의 모양은 우리가 그 돌짝밭에 떨어지는 거라고 그랬죠. สภาพที่ดินที่สองนะครับตกในที่ดินที่มีก้อนหินเยอะมากนะครับ 예, 말씀 받을 때는 기쁨으로 받았습니다. เมื่อรับพระคำดีใจมากและชอบ 나 이렇게 살아야지 결단을 했습니다. ตัดสินใจว่าเดี๋ยวปฏิบัติตามนั้น 조금 있다가 핍박이 왔어요. แต่อีกไม่นานมีคนว่าเขา 핍박을 견디지 못하고 포기하는 것입니다. แต่เขานะครับไม่ทนแป๊บเดียว 그러면 ก็ 그 말씀의 능력은 그 씨앗은 이미 이제 죽어버렸죠. แป๊บเดียวก็เขาทิ้งเลย จึงอำนาจที่อยู่ในเมล็ดนะครับเขาก็ไม่ทำงานต่อ 가시떨기에 뿌려진 씨앗이 세 번째 씨앗입니다. แล้วก็เมล็ดบางชนิดนะครับตกในพื้นดินที่มีหญ้าอะไรมากมาย 예, นะ 이 ครับ 씨앗도 생명과 능력으로 충만한 씨앗입니다. แม้ว่าเมล็ดนะครับมีความสามารถมีการเติบโตมากมายก็ตาม 그래서 이 사람은 말씀을 잘 알아듣고 그 다음에 마음에 잘 지켜서 핍박도 잘 이겼습니다. รับพระคำแล้วมีคนด่าก็เขาก็ตั้งใจอดทนตัดสินใจอย่างดี 그러나 세상의 염려나 재리 유혹이나 이런 것 때문에 결국은 그 성장해서 열매를 맺지 못하게 แต่ 됐습니다. ว่าความโลภของโลกนี้นะครับทำให้เขาเครียดทำให้ทุกข์จึงไม่สามารถเกิดผลได้ 예, นะครับ 그러나 옥토에 떨어진 씨앗은 แต่พระคัมภีร์ก็บอกว่าแต่มีเมล็ดที่ตกในที่ดินที่ดี 예, 누가복음 8장에서 이렇게 말했습니다. 정직하고 선한 마음으로 ลูกาบทที่8ข้อที่14ถึง15นะครับบอกว่า 정직하고 선한 마음으로 เขาหว่านเมล็ดด้วยจิตใจที่ดีและสัตย์ซื่อนะครับ 말씀을 듣고 지켜서 เขานะครับยืดพระวจนะของพระเจ้าและรักษามัน 인내로 열매를 맺는 자들이라. และเขาเกิดผลตามความอดทน 예, 하나님의 말씀을 정직하게 พ
พระวจนะของพระเจ้าเก็บไว้ด้วยใจซื่อตรง 예, 선한 마음으로 받아들이고 และรับเป็นใจอินดี 그걸 듣고 지켜서 และฟังแล้วรักษามัน 인내로 결실한다고 했습니다. และเกิดผลด้วยความอดทน 예, นะครับ 모든 것의 열매를 보려면 인내가 있어야 합니다. ถ้าอยากจะเกิดผลนะครับต้องรอนะครับต้องอดทนนะครับ 여기는 뭐 농사를 많이 짓는 지역이라 그런 것들을 다 잘 아실 것 같아요. ที่นี่เป็นมันหลายคนนะครับเป็นชาวนาใช่ไหมครับจึงน่าจะรู้ได้ดี 그래서 씨는 문제가 없습니다. เพราะฉะนั้นเมล็ดนะครับไม่มีปัญหาสักอย่าง 말씀은 문제가 없다는 พระ 것입니다. วจนะไม่มีปัญหา 말씀은 생명과 능력으로 충만합니다. พระวจนะนะครับมีฤทธิ์อำนาจกับมีชีวิตเต็มล้น 예, 말씀은 실패하지 않습니다. พระวจนะไม่มีวันล้มเหลว 말씀은 믿음으로 역사합니다. พระวจนะของพระเจ้าทำงานด้วยความเชื่อ 예, 말씀은 오래 참음으로 결실합니다. พระวจนะนะครับเกิดผลแน่นอน 그러니까 반대로 여러분의 적 원수 마귀는 우리에게 말씀을 뺏어가려고 하죠. เพราะฉะนั้นพยายามนะครับอยากจะขโมยพระวจนะที่ตกในที่ดินคือจิตใจของเรา 왜냐하면 말씀만 뺏어버리면 우리는 이 세상에서 옛날 방식을 가지고 옛날 경험 가운데 제한적으로 살 수밖에 없기 때문입니다. เพราะว่าถ้าพยายามขโมยพระวจนะของพระเจ้าที่ตกในจิตใจของเราได้ไม่ความว่าคนนั้นคริสเตียนที่คนนั้นต้องใช้ชีวิตก่อนที่เขายังไม่เชื่อพระเยซู 그리고 반대로 우리는 어떻게든지 말씀만 지키면 되는 것입니다. เช่นเดียวกันนะครับงั้นนะครับแค่เราเฝ้ารักษาเมล็ดที่ตกในจิตใจของเรางั้นไม่ความว่าเราเกิดผลได้ตามฤดูกาล 말씀을 주장하고 말씀대로 우리가 실천하려는 그런 싸움이 있는 것입니다. คิดตามทำตามแค่เรื่องนี้เอง 예, 만약에 여러분이 승리하는 삶을 살기로 성경에서 우리 새로운 피조물을 만드셨다고 말했는데 ถ้าพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าสร้างเรามาเพื่อเราชัยชนะ 예, 왕노릇하는 삶이죠. อันนี้เป็นชีวิตอย่างกษัตริย์นะครับ 근데 여러분이 그 실패한 경험이 많이 있어요. แต่สำหรับพี่น้องแต่ละคนนะครับคงมีความประสบการณ์ที่ล้มเหลวหลายรอบ 그래서 성경은 우리는 정복하고 다스리는 자다라고 말하고 แต่ 있습니다. พระคำของพระเจ้าบอกว่าเราเป็นคนที่ดีกว่าผู้ผิดจิต 그래서 우리가 믿음으로 나는 승리하고 나는 정복하는 자다라고 붙듭니다. จึงเราก็จะยึดพระวจนะของพระเจ้าว่าเราเป็นผู้มีชัยชนะ 예, 보여지는 모든 환경은 그거의 반대 것을 말하고 있어요. แม้ว่าสภาพแวดล้อมนะครับยืนยันเราว่าเราไม่ใช่กษัตริย์เราเป็นคนที่ยากจน 말씀에 옳지 않다고 주장하고 있는 것입니다. แล้วก็พวกเขาก็บอกว่าพระวจนะที่เราถือไว้อยู่เนี่ยไม่ถูกต้อง 그러나 우리는 말씀이 옳다고 주장하고 있는 것이죠. แต่ว่าเราก็ประกาศว่าจะพระวจนะถูกต้อง 만약 여러분 몸이 아프다고 가정해 보겠습니다. สมมติถ้าคุณป่วยนะครับ 예, 예수님이 채찍에 맞으면 너희는 나았다라고 말하고 있습니다. พระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูลอยเคียนเพื่อให้ทั้งหลายหายดี 근데 아직도 내 몸에 증상이 있어요. แต่ว่าเรายังมีอาการที่เจ็บป่วยบ้างไหมครับ 그러면 나는 내 몸은 그리스도 예수 안에서 치유되었다라고 믿는 것이죠. งั้นเราเชื่อว่าในพระเยซูคริสต์เราหายดีแล้ว 예, 증상은 아직도 남았습니다. แม้ว่ามีอาการก็ตาม 그리고 누군가에게 또 기도를 받을 기회가 있었어요. และเรามีโอกาสที่มีคนวางมืออธิษฐานด้วย 예, 그래서 기도를 받았는데 증상이 없어지지 않았습니다. ก็วางมืออธิษฐานแล้วยังอาการก็เหลืออยู่ 그러면 여러분이 만약에 그러니까 내 병은 안 되나 보다라고 포기하는 순간에 여러분은 말씀을 놓치는 เพ 것입니다. ราะฉะนั้นถ้าช่วงนั้นนะครับเราคิดว่าคนโน้นได้คนนั้นได้แต่ผมไม่ได้ ถ้าเราตามความประสบการณ์นะครับคุณก็ปล่อยพระวจนะของพระเจ้าในจิตใจของตัวเอง 그런데 여러분이 말씀을 지킨다는 것은 แต่ว่าถ้าเราเฝ้ารักษาพระวจนะ 예, 내가 지금 증상이 아직도 있지만 ไม่ความว่าเรายังมีอาการอยู่ 그럼에도 불구하고 말씀은 옳다. แต่ยังไงก็ตามพระวจนะถูกต้องและเป็นความจริง 그리고 나는 이 나음을 받았고 내 증상은 없어질 것이다라고 믿는 것이죠. และผมหายดีแล้วเพราะพระเยซูนั้นอาการก็หายไป 이런 믿음을 통해서 여러분 세계를 하나하나 지어가는 것입니다. แบบนี้แหละเราสร้างจักรวาลของตัวเองด้วยความเชื่อ 예, 말씀은 우리를 세워주어서 유업을 누리게 해줍니다. พระวจนะเสริมสร้างชีวิตคริสเตียนเพื่อให้เราใช้มรดกที่พระเจ้าจัดมา 근데 여러분이 이제 두 가지 말씀을 아셔야 되는데요. เพราะฉะนั้นพี่น้องนะครับควรจะรู้สองข้อนี้ 하나는 로고스 말씀, 하나는 레마입니다. ที่หนึ่งเรียกว่าพระวจนะคือแบบโลโกสกับพระวจนะแบบเลมาครับ 예, 로고스는 쓰여진 말씀이에요. พระวจนะแบบโลโกสนะครับคือพระวจนะที่เขียนในหนังสือ 레마는 영감을 받은 말씀입니다. แต่พระวจนะแบบเลมานะครับพระวจนะที่ได้รับการศักดิ์ศรี 그러니까 레마는 삭시. 말씀에 하나님의 영감이 불어넣어져서 그 역사하는 말씀이 돼버리면 그걸 레마라고 말합니다. เพราะฉะนั้นเลมานะครับ
พระวจนะเข้าไปในเราแล้วทำงาน อันนี้เรียกว่าเลมาครับ 그래서 레마와 로고스를 잘 구별할 수 있어야 เพราะฉะ 합니다. นั้นพี่น้องคริสเตียนควรจะแยกพระวจนะสองประเภทคือโลโกสกับเลมา 예, 레마와 로고스는 둘 다 중요합니다. เลมาโลโกสมันสำคัญทั้งคู่เลย 예, 이거 그 각자 역할이 있어요. เพราะว่ามีหน้าที่ของมันอยู่ 예, 로고스 말씀은 말씀 전체를 우리가 그 공부할 때 그 말씀은 로고스죠. สำหรับโลโกสนะครับทำให้เรามองภาพใหญ่ได้ 예, 여러분이 만약에 믿음의 반석 같은 걸 공부를 한다면 그건 로고스 말씀을 배우는 것입니다. สมมติถ้าพี่น้องแต่ละคนที่มีโอกาสเรียนศีลาความเชื่อ ไม่ความว่าพี่น้องแต่ละคนกำลังเรียนพระวจนะแบบโลโกส 그런 로고스 말씀이 여러분의 안에 이렇게 장착될 때 여러분은 하나님을 더 이해하게 됩니다. เมื่อพระวจนะแบบโลโกสคุณเรียนมาเข้ามาในจิตใจของเรางั้นคุณมีความเข้าใจเรื่องพระเจ้าถูกต้องมากขึ้น 예, 그리고 그 로고스 말씀이 예, 여러분에게 그 여러분을 자유케 합니다. เพราะฉะนั้นพระวจนะแบบโลโกสนะครับทำให้ชีวิตของเรามีเสรีภาพ 예, 그 요한복음 8장 32절에 โยม 진리를 บทที่ 알지니 8ข้อที่32บอกว่า 진리가 너를 자유케 하라고 그랬죠. ท่านทั้งหลายควรจะรู้ความจริงความจริงนั้นทำให้ท่านทั้งหลายเป็นไทย 예, 하나님의 말씀은 우리를 잘못된 생각에서 계속 자유케 합니다. พระวจนะของพระเจ้านะครับทำให้เราได้เสรีภาพจากความคิดที่ผิดพลาดนะครับ 예, 전체적인 그 로고스 말씀은 우리 심령 안에서 지혜의 본체입니다. เพราะฉะนั้นพระวจนะแบบโลโกสนะครับปัญญาของพระเจ้าที่กว้างมากครับ 그러나 레마 말씀은 상황을 바꿔버립니다. แต่ว่าพระวจนะแบบแลมากนะครับเปลี่ยนสถานการณ์ที่กำลังพี่น้องเผชิญอยู่ 그러니까 레마는 실제적으로 어떤 일이 벌어지려면 레마 말씀이 필요한 것이죠. เพราะฉะนั้นเมื่อคุณอยากจะเปลี่ยนสถานการณ์บางอย่างนะครับนั้นคุณต้องการพระวจนะแบบแลมากครับ 그래서 로고스 말씀이 하는 일들을 잠시 보겠습니다. นั้นเราจะแนะนำการทำงานพระวจนะแบบโลโกสก่อนนะครับ 사도행전 20장 32절 잘 아는 말씀인데요. 우리 เรา 같이 จะอ่าน 읽겠습니다. พระวจนะของพระเจ้ากิจการอัครธรรมทูตนะครับ 예, 이 로고스 말씀은 여러분의 기초를 든든하게 해줍니다. พระวจนะแบบโลโกสนะครับเสริมสร้างพื้นฐานชีวิตพี่น้องคริสเตียนนะครับ 예, 이 그 로고스 말씀은 우리를 잘 세워가지고 든든하게 해주죠. 우리가 유업을 받을 수 있는 자리로 가게 해줍니다. เพราะฉะนั้นพระวจนะแบบโลโกสนะครับทำให้พี่น้องคริสเตียนก้าวไปที่เราใช้มรดกของพระเจ้าเป็น 예, 사도행전 20장 32절 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านกิจกรรมบทที่20ข้อที่32ด้วยกันนะครับบทที่20ข้อที่32 1 2 3บัดนี้ข้าพเจ้าฝากท่านไว้กับพระเจ้าและกับคำแห่งพระคุณของพระองค์ซึ่งสามารถก่อสร้างท่านขึ้นได้และให้ท่านมีมรดกด้วยกันกับบรรดาธรรมิกชนเอเมน 예, 우리를 세워준다고 그랬죠. ที่นี่ก็บอกว่าก่อตั้งท่านขึ้น 말씀을 들을 때 믿음으로 우리가 하합하면서 우리 삶이 점점 세워지는 것입니다. เมื่อฟังพระคำของพระเจ้าชีวิตของเราก็กำลังก่อตั้งขึ้นอยู่ 또 하나님의 말씀을 공부하게 되면 하나님이 어떤 분인지 더 알게 됩니다. ไม่ความว่าเมื่อเราเรียนพระคำของพระเจ้าเรารู้ว่าพระเจ้าเป็นคนแบบไหน 예, เนี่ย 말씀을 통해서 세상이 어떻게 돌아가는지 우리가 알게 และเรา 되죠. ก็รู้ว่าโลกนี้นะครับเคลื่อนไปยังไงอยู่ 예, เราเรียน 진리로 จาก 자유케 โลโก 된다고 ส 했습니다. แล้วก็โลโกสนั้นนะครับทำให้เราเป็นไทย 또 한 가지 말씀하는 일 중에 하나가 우리 심령을 깨끗하게 합니다. แล้วก็หน้าที่พระวจนะของพระเจ้าคือทำให้จิตใจเราบริสุทธิ์มากขึ้น 예, 요한복음 15장에서 โยมบทที่15บอกว่า 예, 예수님께서 말씀하셨죠. 나는 포도나무 너희는 가지다. พระเยซูคริสต์บอกว่าพระเยซูคริสต์เป็นต้นไม้และท่านทั้งหลายเป็นกิ่งไม้ 그리고 아버지가 우리를 깨끗하게 하신다. และพระวจนะพระบิดาของเราชำระให้เราสะอาด 3절에 이렇게 했습니다. 너희는 이제 내가 너에게 일러준 말로 이미 깨끗해졌다라고 말했습니다. ก็ยอนก็บอกต่อไปว่าพระวจนะของพระเจ้าที่ให้แก่ท่านทำให้คุณบริสุทธิ์ 예, 그래서 이 로고스 말씀은 우리가 그 하나님 안에서 가진 것들을 알게 해주시고 또 그 진리를 자유케 해줍니다. เพราะฉะนั้นหน้าที่พระวจนะแบบโลโกสนะครับที่หนึ่งให้เรามีเสรีภาพนะครับแล้วก็ที่สองนะครับชำระให้เราบริสุทธิ์นะครับ 그리고 이 로고스가 하는 일 중에 하나가 바로 영과 혼을 구별해 줍니다. แล้วก็หน้าที่โลโกสนะครับช่วยให้เราแยกว่าอันไหนเรื่องวิญญาณอันไหนเรื่องจิตใจด้วย 예, 히브리서 4장 12절 말씀 기억하시죠? ฮีบรูบทที่4นะครับ 하나님의 말씀은 양날 같은 그런 칼과 같아서 พระวจนะของพระเจ้าเหมือนมีด 예, 관절과 골수미 영과 혼을 쪼갠다. แล้วก็สามารถเขาแยกกระดูกและกระดูกและแยกวิญญาณกับจิตใจด้วย 예, 영혼은 딱 붙어서 구별할 수 있는 것이 아닙니다. วิญญาณกับจิตใจเชื่อมต่อกันอย่างหนักแน่นจึงเราไม่สามารถแยกออกได้ 그러나 이 말씀을 통해서만이 어느 것이 영에 속한 것인지 알게 เพราะฉะนั้น 된다는 เฉ 거죠. พาะพระวจนะของพระเจ้านั้นทำให้เรารู้ว่าอันไหนเรื่องวิญญาณอันไหนเรื่องด้านจิตใจ
그리고 이 그 로고스 말씀이 하는 일은 우리를 방어해 주는 และ 것입니다. หน้าที่พระวจนะแบบโลโกสนะครับปกป้องพวกเราด้วย 예, 에베소 6장 13절부터 쭉 나오죠. เอเฟซัสบทที่1ข้อที่13ขึ้นไป 예, นะครับ 구원의 투구 의의 흉배 진리의 허리띠 แล้วก็บอกว่าจะใส่หมวกแห่งความรอดและใส่หน้าอกแห่งความชอบธรรม 그리고 믿음의 방패 และเอาโล่แห่งความเชื่อ 이게 전부 로고스입니다. อันนี้เป็นโลโกสหมดเลยนะครับ 사단이 잘못된 생각으로 우리를 화살로 쏠 때 สำหรับพยามันนะครับอิงทนุแบบความโกหกเข้ามานะครับ 예, 우리는 하나님의 말씀으로 된 믿음의 방패를 들어 올립니다. แล้วก็เอาโล่แห่งความเชื่อตามพระวจนะมาปกป้องตัว 다 เอง 막아내죠. ไม่ความว่าเราปกป้องได้ 만약에 우리가 이 막아내지 못하면 화살이 우리를 찌르게 되죠. ถ้าเราปกป้องไม่ได้งั้นอินทนุของพยามารโดนในจิตใจของเขา 그러니까 이 로고스 말씀은 굉장히 중요합니다. เพราะฉะนั้นหน้าที่โลโกสนะครับสำคัญมาก 근데 만약에 여러분들이 말씀을 계속 고백하고 있는데 뭔가 나는 안 일어난다라고 생각한다면 แต่บางคนนะครับคงสงสัยว่าเราภาวนาพระคำพูดตามพระคำของพระเจ้าเรื่อยๆแต่ไม่มีอะไรก่อขึ้น 그것은 로고스 말씀을 계속 풀어놓고 있기 때문입니다. อันนี้แหละเรากำลังจะใช้พระวจนะแบบโลโกสเรื่อยๆอยู่ 상황을 실제로 바꾸게 하는 것은 레마 말씀입니다. แต่ว่าหน้าที่โลโกสคือหน้าที่ที่ให้รู้แต่หน้าที่เลมาก็คือให้เราเปลี่ยนสถานการณ์ 그래서 레마하고 로고스를 이렇게 섞어서 쓰면 안 돼요. เพราะฉะนั้นเรานะครับไม่ต้องสับสนกับเลมากับโลโกสนะครับ 예, 만약에 그 베드로가 예수님이 우리에 걸어오는 걸 보았습니다. วันหนึ่งนะครับเปโตรเห็นว่ากำลังพระเยซูคริสต์เดินบนทะเลมาหาพวกเขา 예, 주님이시면 나를 오라고 하십시오 얘기했죠. แล้วบอกกับเปโตรบอกกับพระเยซูว่าถ้าพระเยซูจริงๆให้ผมเดินบนทะเลไปหาพระเยซูหน่อย 예수님이 오라라고 말씀하셨습니다. และพระองค์ก็บอกว่ามาเถิด 그 오라가 바로 레마입니다. มาเถิดอันนี้ไม่ความว่าเลมาครับ 예, 그러니까 레마가 선포되는 순간에 무리를 걸을 수 있는 능력이 와 있는 것입니다. เมื่อเลมาประกาศออกมานะครับความสามารถที่เดินบนทะเลได้นะครับเข้ามาในชีวิตเปโตร 그래서 베드로는 무리를 좀 걷기 시작했어요. เพราะฉะนั้นเปโตรหลังจากนั้นนะครับเดินบนทะเลต่อไป 레마가 선포될 때 믿음으로 발을 내디딘 것입니다. เมื่อเขาได้ยินเลมาปุ๊บเขาเดินบนทะเลได้เลย 그러나 벼랑간의 이 그 파도를 봤을 때 두려운 마음이 들었습니다. เมื่อเขาลมพัดปุ๊บเขาก็เริ่มห่วงเริ่มสงสัยและตกในน้ำ 물에 빠지기 แล้ว 시작했죠. เขาค่อยๆจุบลงใน 예, น้ำไป 예수님이 꺼내주셨습니다. และพระเยซูคริสต์ก็ช่วยเปโตรด้วย 그 오라라는 그 말은 베드로에게 그때 주어진 하나님의 레마입니다. มาเถิดนี่เป็นเลมาที่พระองค์บอกกับเปโตรช่วงนั้นโดยเฉพาะ 그 로고스 같이 일반적인 말씀으로 쓸 수가 없다는 거예요. ไม่ความว่ามันไม่ใช่แบบโลโกสนะครับที่ให้แก่มนุษย์ทั่วไปนะครับ 예, 예전에 여러분 조용기 목사님 잘 아시죠? แต่ละคนก็รู้จักอาจารย์ยงกีโจหรือเปล่าครับ 예, 조용기 목사님이 하신 말씀 중에 하나가 옛날에 한국에서 진짜 있었던 일입니다. นี่เป็นเรื่องจริงที่อาจารย์ยงกีโจเคยประสบกันมานะค 기도원에서 รับ 집회가 있었습니다. เขานะครับมีค่ายที่อธิษฐานกัน 근데 젊은 사람들이 많이 왔어요. แต่ช่วงนั้นมีหนุ่มๆสาวๆมากันเยอะ 그 중에 3명의 청년이 있었습니다. แต่ว่ามีหนุ่ม3คนนะครับ 근데 집회 끝나고 돌아가려고 하는데 เขากำลังจะกลับบ้านกั 비가 น 많이 내려서 홍수가 왔습니다. ช่วงนั้นนะครับพายุเข้า 시내를 건너야 되는데 물이 범람했어요. ก็น้ำท่วมทั่วถนนนะครับ 지금 이 사람들이 은혜 받아가지고 정말 이렇게 그 하이에 있었습니다. สำหรับพวกเขานะครับได้รับพระพรอย่างมากในค่าย 그들이 이렇게 얘기했습니다. 아니 베드로도 무리를 걸었는데 우리도 할 수 있지 않겠냐? และพวกเขาก็พูดกันว่าเปโตรก็ยังเดินบนทะเลได้เราก็ทำได้สิ 자, 눈을 꼭 감고 우리가 믿음으로 건너자. แล้วก็เขาก็บอกกันว่างั้นเราเนี่ยไม่ต้องมองข้างหน้า แค่เราจับมือกันและเดินด้วยความเชื่อกัน 예, 서로 어깨 동무했습니다. และเขาก็จะกอดกัน 그리고 나서 물을 건너기 시작했어요. และเขาก็ตั้งใจเดินน้ำท่วม 며칠 후에 그들은 저 바다 입구에 시체로 발견됐습니다. และก็เป็นสิ่งที่มนุษย์มันเห็นก็คือพวกเขานะครับได้เป็นขนไตหน้าประตูทะเลนะครับ 베드로는 오라는 레마를 받았지만 그들은 레마를 받은 것이 아니었습니다. พระเยซูเรียกเปโตรเดินมาแต่ไม่ใช่พวกเขาได้อิเลมาจากพระเยซูคริสต์ 예, 그 이런 일들이 사람들이 그렇게 뭐 이렇게 치유받으면서 본인이 그 치유에 대한 레마가 온 게 아닌데 약을 끊는다든지 그 끊으면 안 되는 약을 끊는다든지 할 때 그 저지를 수 있는 실수입니다. เพราะฉะนั้นหลายคนที่เรียนรู้พระวจนะที่โลโกสนะครับเขาก็ตัดสินใจว่างั้นไม่กินยาละตัดยาละ 예, 여리고성을 돌 때 하나님께서 레마를 주셨죠. เมื่อทหาร
คนอิวนะครับจะเดินบนกำแพงเยริโคนะครับ อย่า พ 매일 ระองค์ก็สั่งกับพวก 매일 เขา 한 바퀴씩 7번을 돌고 พระองค์ก็บอกว่าจะถังกลางคืนเนี่ยคุณรอบๆ7 รอบ 네, นะ 마지막 날에 일곱 바퀴를 돌고 소리를 질러라. แล้วก็วันสุดท้ายเนี่ยเดินรอบๆแล้วอะไรนะโห่ร้องกันนะ 그럼 벽이 무너질 것이다. งั้นกำแพงเยริโคจะล้มสลาย 그때 그들에게 주어진 레마입니다. นี่เป็นแลมาที่พระองค์บอกกับคนอิสราเอลในช่วงนั้น 근데 그거를 우리가 일반적으로 적용을 해서 가서 어딜 돈다고 정복한다고 돈다고 무너지겠습니까? ก็ช่วงนี้คริสเตียนบางกลุ่มนะครับเขาไปกำแพงแต่ละที่แล้วเขาก็จะเจนรอบกัน แต่ว่าจะไม่여러분이 ถูกทำลายนะครับ 고백을 선포를 많이 하면서 그게 안 이루어진다고 생각한다면 คุณบางคนนะครับพูดตามพระวจนะแล้วรู้สึกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น 여러분이 선포하고 있는 그 말씀이 아직도 로고스 상태이기 때문에 그렇습니다. เพราะว่าพระวจนะที่คุณกำลังคิดอยู่นั้นนะครับยังมาเป็นโลโก้อย่างเดียวอยู่ 예, 에베소 6장에 전신갑주가 다 말씀으로 돼 있죠. เอเฟซัสบทที่6นะครับพูดถึงเรื่องยุทธภัณฑ์ถังชุดนะครับ 다 이 말씀으로 되어 있습니다. มันทุกอย่างนะครับประกอบด้วยกับพระวจนะของพระเจ้าหมดเลย 다 수비무기죠. ไม่ความว่าทุกอย่างนะครับเป็นสิ่งที่ปกป้องตัวเองมากกว่า 그러나 마지막에 하나님의 말씀 곧 성령의 검을 가지라 말했습니다. แค่มีอาวุธเดียวที่ก็อยู่กับเราก็คือพระวจมีดแห่งพระวจนะนะค 거기서 รับ 하나님의 말씀은 레마입니다. ไม่ความว่าที่นี่พูดถึงเรื่องมีดแห่งพระวจนะเป็น 그러니까 이 เลมาค 칼로 รับ 이 성령의 검으로 뭔가 변화시키려면 레마 말씀이 필요하다는 ไม่ความ 것입니다. ว่าถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนสถานการณ์ที่กำลังเผชิญอยู่นะครับสิ่งที่คุณต้องการและจำเป็นคือเลมาครับ 예, 레마 말씀은 성령으로 영감이 불어넣어진 말씀을 말합니다. เพราะว่าเลมานะครับพระวจนะของพระเจ้าที่มีฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่เปลี่ยนสถานการณ์ 예, 레마를 말할 때는 더 이상 사람의 말이 아닌 것입니다. เพราะฉะนั้นตั้งแต่คุณพูดตามเลมานะครับมันไม่ใช่คำพูดของคุณ 예, แล้ว 상황을 변화시켜 버리는 거죠. เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนสถานการณ์เลย 예, 그거 그 레마가 아닌 우리 말은 แต่ถ้าไม่ใช่เลมา 역사하지 แค่เราพูด 않습니다. นะครับมันไม่ทำงาน 예수님이 이렇게 말씀하셨죠. 예수님은 말하는 대로 모든 것이 이루어졌습니다. สิ่งที่พระเยซูพูดมาทุกอย่างนะครับประสบความสำเร็จ 근데 예수님이 이렇게 말씀하셨어요. 네, 너희는 예수- 내가 아버지 안에 있고 아버지가 내 안에 있는 것을 알지 못하느냐? พระเยซูคริสต์ก็บอกกับสาวกว่าคุณไม่รู้เลยว่าผมอยู่กับพระเจ้าพระเจ้าก็อยู่กับเรา 내가 하는 말은 내가 하는 말이 아니라 내 안에 계신 아버지께서 하시는 말씀이다 이렇게 표현했어요. สิ่งที่ผมพูดอยู่เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ผมพูดเองนี่เป็นพระเจ้าที่อยู่ข้างในเราพูดเอง 내 안에 계신 아버지라고 말하는 건 성령님을 말하는 거죠. พระบิดาที่อยู่ข้างในพระเยซูคือพูดถึงเรื่องพระวิญญาณบริสุท 그러니까 ธิ์ 예수님은 성령으로 말미암아 말씀하셨다는 겁니다. เพราะฉะนั้นพระเยซูคริสต์นะครับพูดตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ 그러니까 예수님이 말씀만 하시면 다 레마가 되는 거죠. เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่พระเยซูพูดมาคือเลมาหมดเลย 그대로 다 이루어집니다. แล้วก็ทุกอย่างนะครับไปตามนั้นเลย 이런 일이 우리에게도 가능하다는 걸 믿으십니까? เรื่องนี้นะครับเชื่อมั่นใจได้ไหมครับว่าก่อขึ้นจากพวกเราด้วยไหมครับ 아멘. 하나님이 자녀들에게 준 นี่เป็น 능력입니다. นี่เป็นฤทธิ์อำนาจที่พระเจ้าให้กับลูกของพระเจ้าทุกคน 예, 이 레마는 지금 나에게 하는 말씀입니다. เลมาเป็นพระวจนะที่ตอนนี้วันนี้ปัจจุบันนี้นะครับเป็นพระวจนะที่ให้แก่เรา 예, 우리에게 주신 말씀이 아니고 나에게 주신 말씀이죠. ไม่ใช่พระองค์ให้แก่เราให้แก่ฉันครับ 종종 우리가 지식의 말씀 같은 게 선포될 때 이 레마가 선포되는 것입니다. เพราะฉะนั้นเราก็จะคงคิดดูได้ว่าของประทานอย่างหนึ่งเรียกว่าถ้อยคำประกอบด้วยความรู้ 예전에 제가 교회에서 예배를 인도하고 있는데 เมื่อวันหนึ่งนะครับผมนำนมัสการที่โบสถ์ก็เราก็จะมีของประทานประกอบถ้อยคำประกอบด้วยความรู้ 그 왼쪽에 계속 이렇게 머리로부터 이렇게 다리까지 통증이 있으신 분을 하나님께서 이 시간 치유하십니다라고 선포했습니다. ก็ผมก็ประกาศว่าตั้งแต่หัวถึงเท้าเนี่ยมีคนที่ป่วยวันนี้พระเจ้าจะรักษาให้หาย 그날 교회에 처음 오신 분이 있었는데 วันนั้นนะครับมีคนหนึ่งที่มาวันแรกที่โบสถ์เรา 예, 그분이 아주 오래전에 교통사고가 나가지고 계속 몸이 안 좋았습니다. เขานะครับตั้งแต่เมื่อก่อนนานมากเขารถชนแล้วเขาปวดตั้งแต่หัวถึงเท้าเลย 그냥 그 사람은 우리 교회 처음 온 사람인데 그 말씀을 듣는 순간에 이게 내 말씀이라는 걸 알았답니다. เขาบอกว่าเขามาวันแรกที่โบสถ์เราแต่ว่าหลังจากได้ยินเรื่องนี้แล้วรู้ว่านี่เป็นเรื่องของฉัน 거기 수백 명이 앉아 있는데 다른 사람일 수도 있죠. ที่นั่นนะครับมีหลายร้อยคนนะครับนั่งที่นั่น 근데 본인은 그걸 자기 말씀으로 아는 것입니다. แต่ว่าคนนั้นนะครับรู้มั่นใจว่านี่เป็นเรื่องของฉัน 우리에게가 아닌 나에게 주신 말씀이 된 ไม่ใช่ 것이죠. เรื่องเราเรื่องของฉัน 그 순간에 그는 이것이 나에게 주신 말씀이라는 걸 알았답니다. เขาบอกว่า
คนนั้นรู้เลยว่านี่เป็นพระวจนะที่พระองค์บอกกับฉันเลย 예, 그 사람 표현으로 그 순간에 전기 같은 거 이렇게 통하는 것이 느껴지면서 깨끗이 나왔답니다. ตั้งแต่นั้นไปเขารู้สึกว่าจะมีไฟอันหนึงนะครับจะตกในหัวเขาจาก 예, นั้นไป 이게 หาย 이제 이런 것이 레마죠. อันนี้เรียกว่าเลม่าครับ 근데 여러분이 나름대로 뭐 치유라든지 재정분야라든지 그런 말씀을 계속 고백할 때 그 로고스로 계속 고백을 하다가 어느 순간에 계시가 옵니다. นั่นเราจะทำยังไงดีนั่นเรานะครับเอาถ้อยคำของพระเจ้าแบบโลโกสมาสารภาพพระคำของพระเจ้าเรื่อยๆงั้นวันหนึ่งนะครับเลม่าเข้ามา 예, 계시가 오면 그게 믿어지게 되죠. ไม่ความว่าเราปัจจักแจ้งแล้วจะมันเชื่อของมันได้100% 예, 그 전 단계는 믿으려고 노력하면서 선포했다면 จะก่อนที่ถึงขั้นตอนเลม่านะครับเราพยายามเชื่อใช่ไหมครับ 이제는 믿어지는 상태로 선포하기 시작합니다. นั่นเลม่านะครับเราประกาศพระวจนะของพระเจ้าแบบเชื่อมั่นใจ 그게 바로 100% เลย 레마입니다. อันนี้เรียกว่าเลม่าครับ 아멘. เอเมน 예, 그래서 이 레마는 성령께서 우리 안에 말씀을 우리가 그 로고스 말씀을 붙들고 있을 때 역사하실 때 일어나는 일입니다. เพราะฉะนั้นเมื่อเรายืดพระวจนะแบบโลโกสนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานแล้วให้ออกมาเป็นเลม่าต่อ 그래서 마태복음 4장 4절은 예수님이 사람이 빵으로만 사는 것이 아니고 하나님의 입으로 나오는 레마로 살리라라고 말했습니다. พระเจ้ามาทิวบทที่4ข้อที่4บอกว่ามนุษย์เนี่ยไม่ใช่ดำเนินชีวิตด้วยขนมปังแต่ดำเนินชีวิตด้วยเลม่าครับ 그래서 레마가 필요한 것입니다. เพราะฉะนั้นเราต้องการเลม่าครับ 만약에 누군가가 정말 힘든 상황 가운데 있다면 ถ้ามีคนหนึ่งคนใดนะครับเจอสถานการณ์ที่ยากลำบากนะค 예, รับ 많은 사람들에게 기도 부탁을 하고 많은 사람들이 기도해 주면 좋을 거라고 생각합니다. งั้นหลายคนก็คิดว่าโอ้ยให้อาจารย์คนนั้นอธิษฐานให้คนนั้นอธิษฐานเพื่อเราดีกว่า 근데 그 사람을 위해서 기도하는 기도도 좋지만 그것보다 더 강력한 것은 항상 이 사람이 필요한 것은 레마라는 것입니다. ไม่ใช่ไม่ความว่าอธิษฐานคนโน้นคนนี้มันจะไม่ดีนะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาต้องการมากกว่ามีอะไรที่มีอำนาจมากกว่าอธิษฐานคนหนึ่งนั่นก็คือเลม่า 우리 모두는 레마를 들을 수 있습니다. ไม่ความว่าเราทุกคนนะครับสามารถฟังเลม่าได้เลย 요한복음 8장 47절 한번 같이 โยม 보겠습니다. บทที่8ข้อที่40โยมบทที่8ข้อที่47ด้วยกันนะครับ 8장 47절. โยมบทที่8ข้อที่47นะครับเราจะอ่านด้วยกันนะครับ1 2 3คนที่มาจากพระเจ้าก็ย่อมฟังพระคำดำรัสของพระเจ้าพวกท่านไม่ได้มาจากพระเจ้าเพราะเหตุนี้พวกท่านจึงไม่ฟังเอเมน 예, 예수님이 말씀하셨죠. พระเยซูคริสต์บอกว่า 하나님께로 나온 사람은 하나님의 레마를 듣는다. คนที่มาจากพระเจ้าก็สามารถฟังเลม่าได้ 근데 거기 이제 바리새인 서기관들한테 너희가 내 말을 안 듣는 겁니까? 너는 하나님으로부터 나온 거지 않았구나 이렇게 얘기를 했습니다. ที่นั่นนะครับมีพวกฟาโรสีมากมายต่อหน้าพระเยซูคริสต์วันนั้นนะค 예, รับ 하나님께로 나온 사람은 하나님의 레마를 듣습니다. คนที่มาจากพระเจ้าเนี่ยฟังเลม่าได้เลย 레마에는 실제가 되게 하는 능력이 있습니다. เลม่านะครับมีฤทธานุภาพที่สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ได้ 여러분 นะครับ 잘 아는 성경 구절 그 요한복음 15장 7절 있죠? โยมบทที่15ข้อที่ 너희가 내 안에 거하고 내 말이 너희 안에 거하면 7ถ้าท่านทั้งหลายอยู่ในเราและเราก็อยู่ 원하는 ใน 것은 ท่านทั้งหลาย 무엇이든지 구하라. นั้นคุณเมื่อขอสิ่งใดๆก็ตาม 그리하면 너에게 그렇게 되리라. นั้นจะไปตามนั้นเลย 여기서도 너희가 내 안에 거하고 내 말들이 너희 안에 거하면 일 때 내 말들이 바로 레마입니다. มันเช่นเดียวกันท่านทั้งหลายอยู่ในถ้อยคำของเรา และ 네 ถ้อยคำของเราก็อยู่ในเราไม่ความ 예, ว่าเลม่า 레마가 있을 때 실제로 그 일이 일어난다는 ไม่ 것이죠. ความว่าเมื่อพระวจนะของพระเจ้ามาเป็นเลม่านะครับเรื่องที่เลม่าบอกไว้กลับมาเป็นจริงในชีวิตเรา 예, 그 성경 구절 끝부분에 그러면 너희에게 그대로 되리라. 그대로 이루어지리라고 표현했는데요. และข้อนั้นก็บอกว่างั้นจะไปตามนั้น 그 이루어지리라는 단어의 뜻이 바로 무대에 나타나는 것을 말합니다. ไปตามนั้นไม่ความว่าก่อขึ้นที่บนเวทีเลย 그러니까 이 레마는 영적 영역에 있는 걸 실제적인 영역으로 가져오는 능력이 있습니다. เลม่านะครับมีความสามารถที่อยู่ในเรื่องไฟวิญญาณนะครับให้ออกมาในบนโลกนี้เลย 그러니까 이미 이루어진 일이 나타나는 것이죠. เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเยซูสำเร็จมาในวิญญาณของตัวเองนะครับเอาออกมาใช้ในโลกปัจจุบันนี้ 예, 이 하나님의 말씀은 이 레마 말씀은 이렇게 상황을 변화시킵니다. เพราะฉะนั้นพระวจนะแบบเลม่านะครับเปลี่ยนทุกสถานการณ์ในชีวิต 예, 그러면 어떻게 우리가 레마를 받을 수 งั้น 있을까요? เราจะรับพระคำแบบเลม่ายังไงครับ 특별히 여러분이 특별히 삶에 어떤 문제가 있을 때 ถ้าทุกคนที่อยู่ที่นี่กำลังเจออะไรอยู่ก็ตาม 예, 성경에 나와 있는 것들은 이미 성경에 있기 때문에 또 물어볼 필요가 없죠. มีอะไรที่อยู่ในพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยไม่ต้อง 그러나 สอบถา 성경에 ม 모든 것이 나와 있지는 않습니다. แต่ว่าพระวจนะของพระเจ้าก็ไม่ใช่บอกทุกเรื่องนะครับ 예, 베드로가
무리를 걷는 건 성경에 나와 있는 게 아니죠. ก็เปโตรเดินบนทะเลก็พระคัมภีร์ไม่บอกไว้ 예, อะไรกับเป 이런 โตร 문제가 있을 때 주님의 음성을 들으라고 귀를 기울이고 เพราะฉะนั้นเราตั้งใจฟังเสียงของพระเจ้า 여러분의 영적 안테나를 켜가지고 และเราประสานงานไฟวิญญาณของตัวเองกับพระ 그분의 เจ้า 음성을 듣는 것입니다. และเราฟังเสียงของพระเจ้า 이건 특별히 굉장히 삶에 어려운 문제가 있을 때 우리가 적용할 수 있는 부분입니다. เรื่องนี้นะครับยิ่งเราเจออะไรบางอย่างอยู่ก็ตามเรานะครับได้รับฟังเสียงของพระเจ้าง่าย 네, 그래서 이 안테나를 켜고 영적으로 우리가 감지해서 하나님의 음성을 듣는 것이죠. เพราะฉะนั้นเราเปิดสัญญาณฝ่ายวิญญาณเพื่อจะฟังเสียงของพระเจ้า 그렇게 레마를 우리가 받을 수 있고요. เราก็รับแลมาได้แบบนี้ 또 하나는 우리가 일반적으로 많이 하는 방식입니다. 우리가 계속 말씀을 선포하는 것입니다. แล้วก็มีวิธีหนึ่งที่เราใช้บ่อยก็คือเราพูดตามพระวจนะของพระเจ้า 예, 선포하는 말씀이 여러분이 말씀을 붙들고 계속 선포할 때 그 말씀이 로고스 말씀 상태죠. พระวจนะที่เราสารภาพมานะครับเป็นพระวจนะแบบโลโกสใช่ไหมครับ 계속 고백하다 보면 ถ้าเราพูดเรื่อยๆตามนั้น 어느 지점에서 우리 영적으로 시그널을 잡게 됩니다. แต่จุดหนึ่งนะครับสักวันหนึ่งนะครับชั่วเขานั้นนะครับจะมีความประจักษ์แจ้งขึ้นมา 예, 그걸 다른 말로 계시를 받았다 표현할 수도 있겠어요. เราใช้คำนี้ว่าความประจักษ์แจ้ง 그게 여러분이 선포하는 로고스가 레마가 되는 순간입니다. นี่เป็นช่วงที่พระวจนะที่โลโกสในใจของเรานะครับเรามาเป็นพระวจนะแบบแลมาครับ 로고스가 레마가 되게 되면 เพราะฉะนั้นถ้าโลโกสกลายเป็นแลมาแล้วนะครับ 누가 무슨 소리를 해도 우리가 넘어가지 않습니다. ใครพูดอะไรก็ตามจิตใจของเราหรือความรู้สึกของเราไม่ขึ้นลงเลย 그래서 바로 여호수아 1장 8절 말씀 같이 묵상하는 것이죠. เหมือนโยซัวบทที่1ข้อที่6นะครับกับเป็ด 우리가 고백하고 선포하고 그림도 그려보고 เมื่อเรามองภาพและเรานะครับจะพูดตามพระค 예, 상상도 해보고 ำและเราจินตนาการด้วย 그러나 이것이 이제 로고스가 레마가 되면 แต่ช่วงนั้นนะครับโลโกสกลายเป็นแลมาแล้วนะครับ 아무도 그것을 빼앗을 수가 없습니다. ไม่มีใครสามารถ คือ ขโมย 이루어지게 งาน 돼 ได้ 있어요. อันนั้นนะครับไปตามนั้นเลยจริง 그래서 로고스의 역할이 있고 레마 역할이 둘 다 다 필요합니다. ๆ เพราะฉะนั้นมีหน้าที่โลโกสก็มีหน้าที่แลมาก็มีทั้งสองคู่นะครับมันสำคัญมากเลย 예, 로고스는 잘 우리 파운데이션을 잘 마련해주고요. โลโกสนะครับช่วยเสริมสร้างพื้นฐานชีวิตของเรา 진짜 상황을 변화시키는 데는 레마가 필요합니다. แต่ว่าถ้าเปลี่ยนสถานการณ์นะครับที่จริงนะครับก็ต้องการแลมาครับ 그래서 우리가 그 여호수아 1장 8절의 말씀 묵상하는 말씀을 묵상하라라는 단어가 하가라는 단어로 되어 있는데요. เพราะฉะนั้นโยซัวบทที่1ข้อที่8นะครับที่นี่ใช้คำว่าเฝ้าเดียวหรือภาวนาพระวจนะของพระเจ้า อันนี้ภาษาฮิบรูนะครับใช้คำว่าฮากะนะครับ 예, 처음에는 이렇게 머리로 생각해보고 이게 뭔가 묵상하는 묵상 단계가 있죠. มันช่วงแรกๆเนี่ยรับเป็นความรู้แล้วพยายามมันทบทวนพยายามคิด 예, 그다음에 입으로 중얼중얼하는 그런 묵상이 있습니다. แล้วก็มีภาวนานะครับคือเราพูดออกเสียงเบาๆตามพระวจ 예, นะ 그러다가 이게 레마를 변하면서 이게 완전히 그 사자가 표화하는 상태가 됩니다. แล้วก็ชั่วเขาที่ความประจักษ์แจ้งเข้ามาปุ๊บมีความมั่นใจเรื่องนี้ขึ้นมาและเรามั่นใจพูดคำนั้นได้ อันนี้เรียกว่าเลมาครับ 성경에서 그 언급하고 있는데요. 사자가 그 자기 먹이를 보고 표하기 시작하면 แต่ว่าความใจกล้าประกาศพระคำแบบนั้นนะครับจะเปรียบพระคัมภีร์เปรียบเทียบว่าเหมือนสิงโตโห่ร้องเลย 아무것도 두려워하지 않는답니다. ไม่ความว่าเป็นสภาพที่ไม่กลัวอะไรสักอย่างเลย 사자가 양을 잡아먹으려고 할 때 ก็เมื่อสิงโตนะครับจะกินลูกแกะนะครับ 이제 목동이 와서 그걸 막으려고 할 거 아니겠어요? งั้นจะผู้เลี้ยงแกะนะครับพยายามปกป้องลูกแกะใช่ไหมครับ 그래서 전혀 신경 쓰지 않는답니다. แต่ว่าสิงโตนั้นนะครับไม่กลัวอะไรเขาโห่ร้องอย่างเดียว 그게 하가입니다. อันนี้เรียกว่าฮากา 우리가 얘기하는 묵상이죠. อันนี้เรียกว่าเฝ้าเดียวหรือเราสำหรับพวกเราใช้คำว่าภาวนาครับ 혹시 여러분이 만약에 어떤 상황을 인도받으시다가 เมื่อเราได้ยินเสียงพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ก็ตาม 하나님의 음성을 들을 때가 있을 겁니다. งั้นเราก็จะฟังเสียงของพระเจ้าใช่ไหมครับ 레마를 받는 것이죠. ก็ไม่ความว่าเราฟังแลมาอยู่ 그럼 주변에 있는 사람들이 다 반대를 해도 งั้นคุณที่อยู่รอบข้างบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ 그거를 변할 수가 없습니다. แต่ว่าเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนอะไรได้เราอยากจะ 저희도 그런 ทำ 일들을 นั้น 많이 하고 살았어요. ก็เราเองก็ทำแบบนี้หลายรอบ 예, 미국에서 한국으로 돌아가려 하는데 เมื่อเราอยู่ที่สหรัฐต้องกลับไปเกาหลี 사람들이 다 말렸습니다. ก็ทุกคนก็บอกว่าอย่ากลับเลย 미국에서도 목회를 하고 있으니까 ก็เราเนี่ยรับใช้ที่สหรัฐอยู่ 예, 여기서 목회도 하고 그다음에 좀 더 뭐 박사학위도 받고 해서 돌아가면 좋을 텐데 왜 지금 가려고 하냐? เอ้ย 이렇게. ทำไมกลับเร็วจังต้องเรียนต่อไปเรียนถึงดักเตอร์เลย 예, 우리를 사랑해서 그런 조언을 했어요. พวกเขารัก
พวกเรามากจึงเขาบอกกับแนะนำเราอย่างนั้น 근데 그 조언이 합리적이고 우리를 사랑해서 하는 조언이라는 걸 다 압니다. แต่เราก็รู้แล้วว่าพวกเขารักเรามาก 근데 저하고 우리 남편 목사님 생각 안에는 이건 가야 되는 걸 알고 있어요. แต่ดิฉันกับสามีก็รู้เลยว่าเราต้องกลับ 아무도 ไป 우리를 เกาห 막을 ลี 수가 없습니다. ก็ไม่มีใครบอกอะไรได้ต่อ 환경이 너무 안 좋고 아무것도 없는데도 가야만 하는 것입니다. รู้ว่าสถานการณ์แย่มากไม่มีอะไรเลยที่เกาหลีแต่ว่า 둘이 รู้ว่าต้อง 레마를 ไป 받았기 때문에 그렇습니다. ไม่ความว่าจะทั้งสองคนนี้เนี่ยรับเป็นแรงมาก 저희가 처음 교회를 개척할 때도 마찬가지입니다. ช่วงที่เราบุกเบิกคริสตจักรแรกก็ตาม 사람들이 막 반대를 하고 말려도 มีหลายคนก็บอกว่าอย่าพึ่ง 준비가 너무 안 됐다는 거죠. ก็บอกว่าจะคุณเนี่ยอย่าพึ่งเลย 그래도 우리는 그 길로 가야만 된다는 걸 แต่ 알았습니다. เราก็รู้ว่าต้องไปต่อ 예, 레마를 받은 것이죠. เพราะว่าเรารับเป็นแรง 아무도 못 มาก 말리는 ครับ 것입니다. ไม่มีใครบอกไม่มีใครให้หยุดก้าวเดินได้เลย 예, 오늘 우리가 로고스하고 레마에 대해서 เพ 배웠는데요. ราะฉะนั้นเรากำลังเรียนอยู่เรื่องเกี่ยวกับโลโก้กับเลมานะครับ 예, 로고스는 전체 하나님의 진리 메시지고요. โลโก้เป็นความจริงของพระเจ้าที่บอกกับความกว้าง 이것은 여러분을 수비해주고 하나님에 대해서 더 알게 해주시고 มันทำให้เรามั่นคงขึ้นทำให้เรารู้จักพระเจ้ามากขึ้น 여러분의 파운데이션을 아주 든든하게 놔주는 และ 것입니다. ช่วยปูพื้นฐานของชีวิตมั่นคงของคริสเตียน 그러나 말씀이 진짜 역사하는 것은 레마가 됐을 때입니다. แต่ว่าพระวจนะนั้นทำงานนะครับต้องเป็นขั้นตอนเลมาครับ 결국 하나님의 말씀이 로고스가 레마가 되게 하는 건 성령의 역사죠. เพราะฉะนั้นโลโก้กลายเป็นเลมานี่เป็นการทำงานของพระวิญญาณ 여러분이 만약에 하나님의 말씀 안에서 만약에 치유를 받고 싶은 그런 그 목적이 있다면 ถ้าคุณมีเป้าหมายที่เลี้ยงพระคำเพื่อจะได้รับการรักษาโรคไหมครับ 예, 예수님 채찍에 맞으면 나는 나았습니다. พระเยซูลอยเคียนเพื่อให้เรา 예수님 หายดี 채찍에 맞음으로 나는 나았습니다. พระเยซูลอยเคียนเพื่อเราหายดี 고백 계속해도 믿어지지가 않아요. ก็เราพูดแล้วพูดอีกแต่เราไม่มีความเชื่อเลยได้ในเรื่องนี้ 그렇지만 하나님께서 우리에게 주신 축복인 걸 알기 때문에 거기를 향해서 계속 가는 것입니다. แต่เราก็รู้มั่นใจว่านี่เป็นพระพรที่พระองค์เตรียมไว้กับพวกเรา 일순간에 성령께서 우리 영 안에 역사하시죠. จึงเรานะครับมีสมาธิต่อพระวิญญาณที่อยู่ข้างในเรา 그 다음에 이것이 레마가 돼버립니다. และงั้นพระวิญญาณก็ให้เรามีความประจักษ์แจ้งและกลายเป็นโลโก้กลายเป็นเลมาเลยนะครับ 상황은 그대로 있고 증상 그대로 있어도 이제 나는 알게 됩니다. 나는 나았어. แม้ว่าสภาพแวดล้อมนะครับแย่เหมือนเดิม แต่ร่างกายนะครับยังมีอาการเหมือนเดิม แต่เรารู้ว่าเราหายแล้ว 예, 이 말씀은 역사하는 말씀이라고 그랬죠. อันนี้เป็นเลมาที่พระวจนะที่ 예, ทำงาน 물리적인 영역이 실제를 가져오는 말씀이라고 นี่ 그랬죠. เป็นพระวจนะที่ทำให้เปลี่ยนสถาน 이 การณ์ 말씀을 그 로고스가 레마가 된 레마 말씀을 붙들고 있으면 เพราะฉะนั้นถ้าเรายึดถือไว้เลมาที่มาจากโลโก้ไว้นะครับ 예, 그러면 이것은 이루어지게 되어 있습니다. เงินอันนั้นนะครับเป็นไปตาม 예, นั้น 결국은 증상은 떠나가겠죠. เงินอาการก็หายไปครับ 아멘. เอเมน 예, 그래서 로고스와 레마에 대해서 แล้ว 나눴습니다. วันนี้นะครับมาเรียนรู้ว่าจะมีพระวจนะแบบโลโก้กับเล 예, มา 여러분이 นะครับ 재정 분야에 대해서 만약에 하고 있다면 ถ้าคุณอยากจะสนใจเรื่องเกี่ยวกับความมั่งคั่ง 예, 빌립보서 말씀을 선포하는 것입니다. งั้นเราก็จะพูดถึงเรื่องฟิลิปปีนะครับ 하나님의 그 영광의 풍성한 가운데 나의 모든 쓸 것을 예배하시리라. พระเจ้าเพิ่มเติมให้ทุกอย่างในพระสิริของพระเจ้า 계속 선포하는 것이죠. เรานะครับพูดตามพระวจนะเรื่อย 예, 수없이 이런 생각이 올 겁니다. ๆ แล้วก็ความคิดนั้นก็ขึ้นมาอัตโน 아, มัติ 난 주머니에 돈이 하나도 없잖아. โอ้ยมากระเป๋าสตางค์ไม่มีเงินสักบาท เงินใน เลย 장부도 없는데? เราเนี่ยไม่มีอะไรเหลือ 네가 무슨 부유한 자야. เฮ้ยงั้นเราเป็นคนมั่งมีหรือเปล่า 그죠? 우리가 우리 믿음으로 우리 세계를 지어가는 거라 그랬죠. แต่เมื่อกี้ก็เรียนรู้ว่าเราสร้างจักรวาลของตัวเองด้วย 예, ความเชื่อใช่ไหมครับ 말씀에는 나를 부유한 자로 이미 만드셨다고 말하고 있기 때문에 พระคำบอกว่าพระเจ้าให้เราเป็นคนมั่งมี 내가 상황을 보지 않고 하나님의 말씀을 붙잡는 것입니다. จึงเราไม่มองสถานการณ์รอบข้าง แต่เรานะครับยึดพระวจนะของพระเจ้า 아마도 첫 단계에서는 그걸 선포할 때 이렇게 약간 공중에 떠돌아다니는 허공을 치는 것 같을 거예요. ช่วงแรกๆที่เราบอกว่าเราเป็นคนมั่งมีงั้นจะมันพระวจนะที่เหมือนลอยๆไป 그러나 그 순간은 오고 있습니다. แต่ว่าช่วงนั้นนะครับที่พระเจ้าเตรียมไว้นะครับกำลังมาอยู่ 예, 이 로고스가 레마로 변하는 순간이 오고 있습니다. เราช่วงที่โลโก้กลายเป็นแลมากำลังจะมาอยู่ 레마로 받게 되면 ถ้าเราหลับเป็นแลมาก 그때부터 하는 선포는 진짜 실제 상황을 바꾸는 นั่น 선포입니다. พระวจนะของพระเจ้านั้นแหละเปลี่ยนสถานการณ์ทุกสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ 예, 여러분이 여러분의 삶을 아름답게 지어가기를 축원합니다. ขอพระเจ้าอวยพรให้ทุกท่านที่อยู่ที่นี่สร้างจักรวาลของตัวเองด้วยความเชื่อ 구약의 모든 선진들이 자기의 삶을 지었듯이 อย่างที่บรรพบุรุษแห่งความเชื่อทุกคนสร้างจักรวาลของตัวเองด้วย 예, ความเชื่อ 우리도 우리 삶을 짓습니다. เราก็สร้างจักรวาลของตัวเองด้วยความ 근데 เชื่อ 우리가
자기 인생을 이렇게 지어간다고 생각할 때 우리가 건축물이라고 한번 생각해 보겠습니다. เมื่อเราสร้างจักรวาลของตัวเองเหมือนเราก่อสร้างอาคารหนึ่งครับ 계속 올라가는 것은 수직적으로 그 상태가 올라가는 것은 하나님의 말씀으로만 가능합니다. ถ้าเราก่อสร้างขึ้นไปชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามเรื่อยๆนะครับทำอันนั้นได้เพราะเราสร้างได้ด้วยพระวจนะอย่างเดียว 예, 말씀의 사역과 성령의 사역이 있다고 그랬죠? เมื่อกี้ก็บอกว่ามีการทำงานของหน้าที่พระวจนะกับมีหน้าที่พระวิญญาณใช่ไหมครับ 우리를 더 높은 차원으로 살게 하는 것은 말씀의 사역입니다. พระวจนะของพระเจ้านะครับทำให้ชีวิตของเราก้าวไปอีกชั้นหนึ่งไป 예, 이스라엘 사람들이 출애굽을 해서 เมื่อพวกอิสราเอลนะครับอพยพจากประเทศอียิปต์เขานะครับเดินในทุรกันดารอยู่ 광야에서 그들이 불기둥과 구름기둥 들고 맨날 인도받았죠 이렇게. พวกเขาที่เดินทุรกันดารเขาเจอเสาไฟกับเสาเมฆตลอดเว 예, ลา 불기둥과 구름기둥은 그런 성령의 역사입니다. เสาเมฆกับเสาไฟนะครับการทำงานของพระวิ 근데 ญญาณ 그들이 계속 성령의 인도를 받고 거기서 움직였어도 พวกเขาได้รับการทรงนำพระวิญญาณก็ตาม 말씀을 통한 믿음이 없이는 거기서 돌다가 그 광야에서 죽었습니다. ถ้าเขาไม่เข้าใจเรื่องหน้าที่พระวจนะของพระเจ้านั้นนะครับเขาก็อยู่ที่ทุรกันดารในการทรงนำพระวิญญาณตลอดชีวิต 그러나 하나님의 계획은 그들이 가나안 땅에 들어가는 거였습니다. แต่ว่าแผนการของพระเจ้านะครับให้พวกเขาเข้าไปในแผ่นดินพระสัญญา 풍요의 땅, นี่ 적과 เป็น 풍요의 땅. นี่เป็นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ 그리고 이미 내가 너를 영적인 영역에서 줬다고 말하고 있어요. แล้วก็พระเจ้าก็บอกว่าในโลกไฟวิญญาณพระเจ้าจัดเตรียมไว้ทุกอย่างแล้ว 그러면 거기서 성령인 인도를 받고 계속 불기둥, 구름기둥을 쫓아다니던 사람들이 어떻게 들어갔을까요? นั้นคนที่ติดตามเสาไฟกับเสาเมฆเข้าไปแผ่นดินพระสัญญายังไงครับ 하나님 말씀을 믿음으로 들어간 것입니다. เมื่อเขาเข้าไปที่นั่นเพราะเขาคนที่เข้าไปได้คือคนที่เชื่อพระวจนะของพระเจ้า 말씀을 믿음으로만이 우리가 더 높은 차원의 단계로 올라갈 수 ไม่ 있습니다. ความว่าเฉพาะการเชื่อพระวจนะของพระเจ้าเท่านั้นสามารถให้เราเข้าไปอีกชั้นหนึ่งได้เลย 여러분 이걸 잘 기억하시고 여러분의 인생을 최고로 만들어 가시기 바랍니다. จำเรื่องที่วันนี้สอนไว้ และขอให้พี่น้องทุกคนนะครับ สร้างชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตของคุณนะครับ 예, 우리가 내일은 성령의 사역에 대해서 나누도록 พ 하겠습니다. รุ่งนี้นะครับผมจะแนะนำการทำงานพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ 여러분 축복합니다. พระเจ้าอวยพรนะครับ 예.